อนข้าหย่ากับสามีเราต่างปิดบังกันคนละเรื่องข้าไม่เคยบอกเขาว่าที่ขอหย่าไม่ใช่เพราะรังเกียจเขาที่บาดเจ็บจนไร้ทายาทแต่เพราะข้ารู้ว่าพ่อแอบคบสนมในวังกลัวเขาพ่อเดือดร้อนจึงจำใจหย่าเขาก็ไม่เคยบอกข้าว่าเขาไม่เคยบาดเจ็บตรงนั้นตอนนั้นหมอบอกว่าข้ามีลูกยากเขากลัวข้าเสียใจโทษตัวเองจึงแต่งเรื่องโกหกเดิมทีเราคงไม่มีวันรู้ความลับของกันและกันจนกระทั่ง3 ปีต่อมาขบวนส่งตัวเจ้าสาวของบ้านข้าบังเอิญชนกับขบวนรับเจ้าสาวของเขาตอนนั้นเขาเป็นถึงตุลาการต้าหลี่ซื่อเจ้าสาวที่เขาจะรับคือท่านหญิงฟูซางผู้สูงศักดิ์ส่วนข้าเพราะคดีของพ่อทำให้ทั้งตระกูลพัวพันเพื่อรักษาตระกูลไว้จึงต้องแต่งกับแม่ทัพน้อยสกุลเซวีที่ตายในสนามรบจัดพิธีแต่งงานกับคนตายเราสบตากันกู้เย็นจือดวงตาดำคู่นั้นกวาดมองข้าอย่างเย็นชาเขาไม่ทักข้าเพียงควบม้าผ่านข้าไปยิ่งมากระเด็นใส่หน้าข้าเต็มๆจนข้าสำลักน้ำตาไหลแม่สื่อที่ตามหลังเขามาหัวเราะแล้วตอบแทนข้าใต้เท้ากู้ของพวกเราจะไปรับท่านหญิงฟูซางแห่งซ่างหยางแล้วคุณหนูจะแต่งไปที่ไหนหรือทำไมไม่เห็นเจ้าบ่าวมารับเลยข้าจะไปสกุลเซวีแห่งซ่างหยางพอได้ยินว่าสกุลเซวีแห่งซ่างหยางรอยยิ้มของแม่สื่อก็แข็งค้างทันทีชั่วขณะหนึ่งไม่พูดอีกทางหิมะลื่นคงต้องเดินทางไปซ่างหยางพร้อมเขาอีก3 วันข้ามองชายหนุ่มที่อยู่ไกลออกไปนั่งสูงอยู่บนหลังม้าท่ามกลางลมหิมะนิ่งไปนานข้ารู้จักเขาตอนอายุ15แต่งงานตอน17หย่ากันตอน20 3 ปีก่อนข้าถือหนังสือหย่าไปให้เขาเซ็นที่เรือนคุ้มกันภาพวันนั้นยังเหมือนเพิ่งเกิดเมื่อวานมือที่บาดเจ็บของเขากำหยกแทนใจที่ข้าปาทิ้งจนแตกเลือดกับน้ำฝนไหลปนกันลงมาเขากับมือข้าแน่นร้อนใจแทบบ้าต้องหย่าจริงๆหรือซวงหลิงข้าทำอะไรไม่ดีตรงไหนหรือมีสิ่งใดที่จะต้องการแล้วข้าให้ไม่ได้เจ้าพูดมาเถอะต่อให้ต้องเอาชีวิตข้าก็ให้ขอแค่อย่าหย่ากับข้าเม็ดฝนใหญ่เท่าเมล็ดถั่วกระแทกร่มข้าฟ้าร้องครืนเหนือศีรษะลำคอข้าของหวานเหมือนเลือดตีขึ้นมาแต่ข้ากลืนมันลงแล้วหัวเราะเย็นชากู้เย็นจือข้าต้องการอำนาจและความมั่งคั่งเจ้าจะให้อะไรข้าได้เจ้าเป็นแค่นักรบคนหนึ่งตอนนี้ยังบาดเจ็บในสนามรบจนไร้ทายาทแม้แต่ดาบก็จับไม่ได้แล้วคนพิการคนหนึ่งจะให้อะไรข้าได้ข้าเป็นคนขอหย่ากับเขาตอนที่เขาตกต่ำและต้องการข้ามากที่สุดเขาทนเจ็บเซ็นหนังสือปล่อยข้าทั้งยิงคืนสินเดิมให้ข้าครบเขาพูดเพียงว่าขอให้คุณหนูลูกได้พบคู่ครองที่ดีต่อมาเขากลับไปสอบขุนนางอีกครั้งไต่เต้าจนเป็นตุลาการต้าหลี่ซื่อแล้วพ่อข้าเล่าถูกตัดสินในประเทศทั้งตระกูลเพราะลบหลู่ราชวงศ์พระสกุลลูกกับสกุลเซวีมีสัญญามั่นไว้สตรีในบ้านถึงรอดพ้นหายนะมาได้ข้าดึงสติกลับมาลูกเห็บหมี่กระแทกเกี้ยวดังเปาะแปะชิวหลานสาวใช้ของข้ามองพื้นถนนแล้วชี้ไปที่โรงเตรียมสร้างอวินไม่ไกลนักคุณหนูฟ้ามืดแล้วทางยิ่งไปยากคืนนี้เราคงต้องพักที่นี่ข้าพยักหน้ากูเย็นจือก็พักที่นี่เช่นกันเจ้าของร้านด้วยต้อนรับยกเหล้าร้อนมา1 กะให้อุ่นกายแม่สื่อของสกุลกู้เดินเข้ามาอย่างกระทันหันคุณหนูคนสกุลเซวีฝั่งตะวันออกที่ท่านจะแต่งด้วยมีเมียมีอนุมากมายข้าได้ยินว่าไม่นานมานี้เมียเอกของเขาเพิ่งตีคนตายไปคนหนึ่งขอบคุณท่านแม่สื่อที่เตือนข้าจะระวังตัวกู้เย็นจือวางจอกเหล้าสีหน้าเต็มไปด้วยดูแคลนลูกทรงหลิงเซวีจิงไหวคนเจ้าชู้นั่นเจ้าก็ยังจะแต่งหรือเต็มใจเป็นอนุเจ้าหวังอะไรจากเขาหยุดไปครู่หนึ่งแววตาซ่อนความเหยียดไม่มิดหวังคืนสำราญไม่รู้จบผ้าแผ่นน้ำมันหอมนั่นหรือตอนแต่งกับเขาข้าเคยบอกเขาแล้วถ้าจะแต่งกับข้าก็มีข้าเป็นภรรยาได้เพียงคนเดียวข้ากลืนรอยยิ้มฝืนๆที่เกือบหลุดออกมาใต้เท้ากู้ช่างมีวาทศิลป์ยิ่งนักแต่ข้านั้นเป็นคนสามัญจริงๆชิวหลานดึงแขนเสื้อข้าแล้วกระซิบเบาๆคุณหนูทำไมไม่บอกไปล่ะเจ้ากะว่าคนที่ท่านจะแต่งด้วยไม่ใช่สกุลเซวีฝั่งตะวันออกแต่เป็นสกุลเซวีฝั่งตะวันตกสกุลเซวีฝั่งตะวันตกก็คือแม่ทัพน้อยเซวีที่เพิ่งตายคนที่ข้าจะแต่งด้วยคือเขาข้าไม่ได้กราบฟ้าดินเข้าหอกับเขามีเพียงมงกุฎหงส์กับหลุมศพพิธีแต่งกับคนตายเห็นข้าเงียบเสียงของชิวหลานก็สั่นจนแทบหลุดคุณหนูถึงขั้นนี้แล้วยังจะให้ใต้เท้าเข้าใจผิดอีกหรือเจ้ากะทำไมไม่อธิบายให้ใต้เท้าฟังให้ชัดเหตุผลที่เมื่อ3 ปีก่อนท่านหย่ากับเขาจะให้พูดอะไรพูดว่าข้าพบว่าพ่อแอบคบกับสนมในวังหรือพูดว่าหากถูกเปิดโปงจะเป็นโทษประหาร9 ชั่วโคตรหรือพูดว่าข้ากลัวเขาถูกลากลงไปจึงหย่ากับเขาหรือสำหรับข้าเขาคือพระจันทร์บนฟ้าข้าจะยอมให้แสงจันทร์นั้นแปดเปื้อนได้อย่างไรเมื่อ3 ปีก่อนข้าก็ไม่คิดจะสารภาพตอนนี้ต่างคนต่างจะเข้าพิธีแต่งงานแล้วสารภาพไปจะมีความหมายอะไรข้าจะพูดอย่างไรแล้วจะเริ่มจากตรงไหนข้ากำลังคิดฟุ้งซ่านกู้เยี่ยนจะโยนเศษเงิน2 ก้อนแล้วลุกขึ้นจะไปทันใดนั้นประตูโรงเตรียมถูกขอทานแก่เสื้อผ้าขาดุริ่งชนเปิดเข้ามาเกล็ดหิมะที่พัดแรงราวมีดบางๆบาดใบหน้าจนเจ็บขอทานแก่ถือชามแตกใบหนึ่ง
ใบหน้าดำคล้ำเต็มไปด้วยร่องรอยลมหนาวเขาขวางทางกู้เยี่ยนจือไว้ใต้เท้าโปรดให้โจ๊กข้าสักชามเถอะข้าไม่กินของท่านเปล่าๆขอแค่เงินค่าโจ๊กชามหนึ่งให้ข้าได้หลบลมหิมะที่นี่คืนนี้ข้ารู้เคราะห์รักและการแต่งงานรู้โรคภัยและอายุขัยใต้เท้าให้ข้าทำนายสักหน่อยเถิดสีหน้ากู้เยี่ยนจือมืดครึ้มเขาไม่เคยเชื่อเรื่องผีสางเทวดาแม่สื่อเป็นคนรู้กาลเทศะจึงยื่นโจ๊กให้พร้อมรอยยิ้มใต้เท้าของข้าไม่เชื่อเรื่องพวกนี้โจ๊กชามนี้เจ้ารับไปเถอะเพียงพูดคำมงคลสักประโยคก็พออวยพรให้ใต้เท้ากับท่านหญิงฝูซางแต่งงานเป็นมงคลแต่ดวงใต้เท้ากับท่านหญิงไม่มีวาสนาคู่กันนี่เจ้าขอทานแก่เลอะเลือนใต้เท้ากับท่านหญิงรักใคร่ผูกพันกันเคยร่วมเป็นร่วมตายกันที่สนามม้าถ้วยแก้วเครื่องประดับมุกที่ท่านหญิงโปรดใต้เท้าเตรียมไว้ครบทั้งนั้นท่านหญิงก็ปักรองเท้าและถุงหอมให้ใต้เท้าด้วยมืออีก2 วันก็ถึงวันแต่งงานของพวกเขาจะบอกว่าไร้วาสนาได้อย่างไรข้าไม่ได้ตั้งใจฟังแต่ปลายจมูกกลับแสบร้อนตอนแต่งกับกู้เยี่ยนจือ3 ปีเขายังเป็นแม่ทัพที่ไม่เข้าใจความรักไม่เคยให้ของขวัญหรือเครื่องประดับข้าทุกครั้งที่ข้าเอาหนังสือผ้ามาแกล้งใบเขาก็แค่เงยหน้ายื่นกุญแจคลังให้ข้าผู้หญิงอยากได้อะไรก็ไปซื้อเองเถิดแต่ตอนนี้เล่าเขากลับใส่ใจท่านหญิงถึงเพียงนี้การเวลาช่างดีจริงๆทำให้คนไม่รู้จักอ่อนโยนกลายเป็นคนอบอุ่นได้ข้าหลุดตาลงเรียกชิวหลานกลับห้องพักแต่ขอทานแกกลับขวางทางข้าไว้คุณหนูให้ข้าทำนายให้ท่านสักหน่อยเถอะขอแค่แผ่นแป้งชิ้นเดียวก็พออีก2 ปีคุณหนูจะได้บุตรชายหญิงคู่หนึ่งมังกรเป็นสิริมงคลเท่าแก่ออกมาจัดการทีไล่ขอทานแก่ที่พูดจาเหลวไหลนี่ออกไปช่างเถอะเขาแค่คนน่าสงสารอยากข้าวกินสักมื้อเท่านั้นเขาแต่งเรื่องไร้สาระพวกนี้ก็เพื่อเอาชีวิตรอดเขาไม่รู้ว่าข้าจะแต่งกับคนตายย่อมไม่มีลูกได้ไม่มีใครอยากโกหกหรอกเพียงแต่เมื่อถึงคราวจำเป็นก็ไม่มีทางเลือกกู้เย็นจือหน้าตึงหันหลังเดินออกไปจี้หยกขาวนำโชคหล่นจากเอวเขาลมหายใจข้าชะงักทันทีจี้นำโชคที่ข้าขอให้เขายังเก็บไว้บนจี้นั้นยังสลักชื่อข้าอยู่ข้าเผลอก้มเก็บขึ้นมาแล้ววิ่งตามกู้เย็นจือไป2 ก้าวกู้เย็นจือของเจ้าหล่นร่างกู้เย็นจือชะงักไปชายเสื้อพลิ้วไหวสั่นเบาๆเหมือนกกไหวกลางลมเสียงยินชาของเขาปนกับลมไร้เยื่อใยแทงเข้าหูข้าของไร้ประโยชน์ทิ้งไปก็พอพูดจบเขายืดหลังตรงแล้วเดินลักเข้าไปในระเบียงอย่างเด็ดขาดข้ากอดจี้หยกไว้ยืนนิ่งอยู่กับที่แม้แต่ลมก็คงทนดูไม่ได้มันเหมือนกำลังหัวเราะยกความรักที่มาช้าของข้านิ่งค้างอยู่ตรงนั้นจ้องแผ่นหลังที่หายไปในระเบียงแน่นอกจนพูดไม่ออกสักคำข้ากดความทุกข์ที่อัดแน่นเต็มอกไว้แล้วกลับไปนั่งที่โต๊ะในห้องก็พลันกรากเลือดดำออกมากระเด็นใส่จี้หยกนำโชคคุณหนูข้าจะไปตามหมอข้ายกมือขึ้นอย่างอ่อนแรงใบหน้าไร้สีเลือดไม่จำเป็นก่อนขึ้นเกี้ยวในเหล้าส่งตัวที่ท่านแม่ให้ข้าดื่มมียาพิษออกฤทธิ์ช้านางกลัวข้าหนีเอาตัวรอดก่อนถึงพิธีหากความตายถูกกำหนดไว้แล้วข้าก็ไม่มีเหตุผลจะหนีอีกวันรุ่งขึ้นตอนข้าออกเดินทางต่อกู้เย็นจือไปแล้วบนรถม้าชิวหลานเตรียมเตาอุ่นมือให้ข้านางเปิดหน้าต่างมองออกไปแล้วถอนใจว่าคุณหนูทางน้ำแข็งนี่เดินง่ายขึ้นมากเลยเจ้าค่ะกู้เย็นจือไปก่อนแล้วบนหิมะมีรอยล้อรถกดไว้เราไปตามรอยนั้นก็พอข้าสั่งให้เดินทางช้าๆจนถึงด่านสร้างไหวจู่ๆข้าก็เรียกคนขับให้หยุดก่อนตรงนี้มีหมู่บ้านเล็กๆข้าจำได้ปีแรกที่แต่งงานข้าเคยมากับกู้เยี่ยนจือตอนออกล่าข้าบอกว่าวิวที่นี่งดงามมากกู้เยี่ยนจือจึงไปตัดไผ่เลื่อยไม้ด้วยตัวเองสร้างกระท่อมไผ่เล็กๆให้ข้ารอวันสงครามสงบลงบ้านเมืองเป็นสุขข้าจะอยู่กับเจ้าในกระท่อมนี้ไปจนแก่เฒ่าไม่มีโอกาสนั้นอีกแล้วข้าอยากไปดูเป็นครั้งสุดท้ายแค่ดูสักครั้งถือว่าเราเคยอยู่ด้วยกันจนแก่เฒ่าแล้วแต่กระท่อมไผ่นั้นถูกเผาจนเหลือเพียงกองเท่าฐานไปนานแล้วข้ากลั้นน้ำตากำลังจะเดินกลับหญิงแก่ข้างบ้านเห็นข้าใส่ชุดแดงจึงชะโงกหน้าจากประตูเรือนคุณหนูเพิ่งแต่งงานหรือขอให้คุณหนูแต่งกับชายดีรักกันไปทั้งชีวิตคุณหนูพอจะแบ่งผลมงคลให้ยายบ้างไหมให้หลานได้หายอยากสักหน่อยด้านหลังนางมีเสียงเด็กเอะอะดังมาจากกระท่อมมาย่าข้าเรียกชิวหลานกลับไปเอาผลมงคลที่รถคุณหนูจะแต่งไปสร้างหยางใช่ไหมช่วงนี้ฝั่งตะวันออกมีเรื่องมงคลเยอะนักที่น่าพูดถึงที่สุดก็คือใต้เท้ากู้แห่งต้าหลี่ซื่อสมหวังเสียที
ได้แต่งกับท่านหญิงฝูซางท่านหญิงฝูซางไปแต่งเชื่อมสัมพันธ์ที่แคว้นเจ้าตั้งแต่อายุ14ทิ้งจดหมายไว้ให้ใต้เท้ากู้ว่าหวังให้ใต้เท้ากู้แต่งกับผู้อื่นใต้เท้ากู้ก็แต่งกับคนอื่นจริงๆแต่ยังดีที่โชคชะตาเมตตาใต้เท้ากู้อย่าแล้วท่านหญิงฝูซางก็กลับมาจากแคว้นศัตรูเสียทีในที่สุดพวกเขาก็เติมเต็มความเสียดายได้แล้วท่านกับสามีของท่านก็ต้องอยู่กันจนผมขาวเช่นกันนะข้านิ่งค้างอยู่กับที่ฮิเมนตกลงบนหน้าผากจนความหนาวแล่นเข้ากลางใจที่แท้กู้เยี่ยนจะแต่งกับข้าก็แค่เพื่อทำตามความปรารถนาของท่านหญิงฝูซางดังนั้นต่อให้ข้าจากไปในวันที่เขาเจ็บปวดที่สุดเขาก็พูดเพียงว่าขอให้เจ้าได้พบคู่ครองที่ดีที่แท้ก็เพราะเขาไม่แคร์ก็ดีแล้วนี่ไม่ใช่สิ่งที่ข้าต้องการหรือจากนี้ความรักไม่เกี่ยวข้องกันอีกฤดูหนาวปีที่อยากกับเขาข้าฝ่าหิมะขึ้นเขาชิงเฉิงไปอธิษฐานขอให้กู้เยี่ยนจือก้าวหน้ารุ่งโรจน์สมหวังในปณิธานขอให้ในใจเขาไม่มีค่าและได้แต่งงานใหม่ตอนนี้ทุกอย่างค่อยๆเป็นจริงแล้วข้าควรดีใจสิดีจริงๆขอให้พวกเขาอยู่คู่กันจนแก่เฒ่าผูกผมร่วมเป็นสามีภรรยาข้าต้องเดินทางต่อแล้วรถมาออกไปได้ไม่กี่สิบลี้คนขับก็รีบรายงานด้วยความตกใจคุณหนูข้างหน้าภูเขาถล่มคงผ่านไปไม่ได้ในเร็วๆนี้ลมหิมะยิ่งแรงขึ้นเรื่อยๆข้างหน้าองครักษ์ของกู้เยี่ยนจึงกำลังกวาดหินแตกจึงต้องหยุดพักอีกครั้งชิวหลานพยุงข้าเข้าไปในถ้ำใกล้ๆเพื่อหลบหนาวผิงไฟพอเข้าปากถ้ำก็เห็นในถ้ำมืดชื้นมีไฟก่อไว้แล้วกู้เยี่ยนจึงนั่งอยู่ข้างกองไฟแม่สื่อทักทายให้ข้าพักด้วยอย่างคึกคักจากนั้นพาชิวหลานออกไปเก็บฟืนแตกดังเปาะแปะในกองไฟเหลือเพียงข้ากับกู้เยี่ยนจือข้ามองผ่านเปลวไฟที่เต้นไหวไปยังกู้เยี่ยนจือที่อยู่อีกฝั่งเขาหลับตาเล็กน้อยสวมชุดแดงทั้งตัวตอนเราแต่งงานตรงกับช่วงวันทุกแห่งชาติจัดพิธีใหญ่ไม่ได้ทำได้เพียงใส่เสื้อผ้าธรรมดากราบฟ้าดินก็ถือว่าแต่งงานแล้วคืนนั้นกู้เยี่ยนจือดื่มเหล้าคลองแข่งกับข้าแล้วให้สัญญาภายหน้าต้องให้ข้าสวมมงกุฎหงส์ผ้าคลุมแดงขบวนสินสอดแดง10 ลี้ชดเชยพิธีแต่งงานให้ข้าตั้งแต่วันนั้นข้าก็เฝ้ารอว่าเมื่อเราสวมชุดแต่งงานจะเป็นเช่นไรความเศร้าเอ่อขึ้นในใจข้าตอนนี้ได้สวมชุดเจ้าสาวอีกครั้งแต่เราต่างแต่งกับคนละคนไม่เกี่ยวกันอีกแล้วข้ามองผ่านเปลวไฟสูงเงียบๆเช่นนั้นเหม่อมองกู้เยี่ยนจือดวงตาดำสงบนิ่งของเขามองกลับมาในแววตามีความรังเกียจชัดเจนข้ารีบเบือนหน้าหนีลู่ซงหลิงสกุลเซวีไม่ได้จัดงานแต่งและไม่ได้คิดรับอนุด้วยท่ามกับแคบเงียบจนได้ยินเพียงเสียงหายใจถี่เหงื่อเย็นชุ่มแผ่นหลังข้าหัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุอกข้ารู้หมดแล้วเซวีจิงไว้คนเสเพลนั่นรับเจ้าเป็นเมียลับเจ้าเต็มใจเองหรือครอบครัวจัดการให้เขาถึงกับคิดว่าข้าไปเป็นเมียลับของเซวีจิงไว้เมียลับต่ำกว่าอนุเสียอีกก็ไม่แปลกที่เขาจะคิดเช่นนั้นตอนพ่อข้าเกิดเรื่องเขาเคยมาหาข้าเจ้ากลัวข้าถูกลากลงไปจึงอยากกับข้าหรือเขายืนตากฝนอยู่ทั้งคืนบอกว่าหากพ่อข้าถูกใส่ร้ายเขาจะช่วยทวงความยุติธรรมเขามอบโฉนดบ้านและที่ดินให้ข้าบอกว่าจะตั้งใจสอบเข้าราชการประคองสกุลลู่ให้ข้าแต่ตอนนั้นข้าพูดว่าอะไรข้าพูดว่าประคองสกุลลู่ให้ข้ากู้เยี่ยนจือเจ้าไร้อำนาจไร้หลักฐานต่อไปยังไร้ความสามารถเจ้าจะเอาอะไรประคองให้ข้ายังพูดว่าหากเจ้าอยากแต่งกับข้าอีกก็กลับไปยอมรับพ่อคนนั้นเอาเกียรติยศเงินทองมาให้ข้าถึงจะฝืนความรังเกียจอยู่กับคนพิการอย่างเจ้าได้กู้เซียงคือพ่อที่เขาสาบานตัดขาดและเป็นศัตรูที่เพื่อยกเมียลับขึ้นเป็นใหญ่บีบให้แม่เขาตายข้าเลือกคำที่ทำร้ายที่สุดแทงเขาจนเจ็บลึกข้าดึงสติกลับมาก้มหน้าลงฝืนยิ้มขมขื่นหากข้าไม่ยอมไม่มีใครบังคับข้าก้มหัวได้ข้าเต็มใจเองแม้เซวีจิงเหิงจะเสเพลหลายใจแต่เขาร่ำรวยมหาศาลกับเมียลับก็ยังยอมทุ่มเงินพันตำลึงเอาใจข้าชอบนิสัยรักสนุกของเขาเหมือนข้าสายตารังเกียจของกู้เยี่ยนจือแทงมาหาข้าคมจนข้าไม่กล้าเงยหน้ามองเขาหัวเราะเย็นชาเสียงย่อหยันหลุดจากมุมปากเบาๆข้ากับมือแน่นปล่อยให้ความเย็นชาราวน้ำแข็งของเขาทิ่มแทงข้าจนพรุนไปทั้งใจทันใดนั้นจิ้วหลานถือหนังสือแต่งงานเข้ามาท่าทางร้อนรนทำลายความเงียบนี้
คุณหนูหนังสือแต่งงานเปียกหมีหมดแล้วเจ้าค่ะนางเดินรีบเกินไปสะดุดหินแตกก้อนหนึ่งทั้งตัวล้มโครมลงตรงหน้ากู้เยี่ยนจือพอดีหนังสือแต่งงานเนี่ยอกกระจายออกแผ่อยู่บนพื้นกู้เยี่ยนจือก็มองสายตาตกบนหนังสือฉบับนั้นบัดนี้คุณชายเสวียสละชีพเพื่อแผ่นดินสงสารวิญญาณโดดเดี่ยวที่ได้สกุลลู่ซวงหลิงยินยอมผูกวาสนากับท่านชิวหลานมือไวรีบเก็บหนังสือแต่งงานแล้วลุกขึ้นลมหายใจเข้าเบาลงทันทีจู่ๆก็นึกได้ว่ากู้เยี่ยนจือมีโรคตาบอดกลางคืนอยู่ในที่มืดจะมองอะไรไม่ชัดหนังสือแต่งงานหรือคุณหนูลู่ไม่ได้จะแต่งเข้าสกุลเซวีเป็นอนุหรอกหรือนี่แต่ภรรยาเอกเท่านั้นที่มีหนังสือแต่งงานนี่เป็นหนังสือแต่งงานของชิวหลานของชิวหลานข้าช่วยดูคนให้ชิวหลานไว้ที่สร้างหยางข้าช่วยดูคู่ครองให้ชิวหลานจริงหลังข้าตายก็จะปล่อยนางเป็นอิสระแต่กู้เยี่ยนจือหันหลังไปทันทีทำให้ความสงบที่ข้าพยายามรักษาไว้ดูน่าขันยิ่งนักหิมะยังตกไม่หยุดสาวใช้ระบาดทั้งหลายเหนื่อยมาทั้งวันคืนนั้นจึงฝืนไม่ไหวแต่ข้ากลับไม่ง่วงเลยสักนิดเสียงลมหิมะนอกถ้ำค่อยๆเบาลงฟืนในถ้ำแตกดังเปาะแปะร่างกายข้าเริ่มร้อนเผาจึงอยากออกไปรับลมเย็นให้คลายร้อนพอเดินถึงปากถ้ำก็พบว่ากู้เยี่ยนจะอยู่ข้างผนังถ้ำแล้วสีหน้าเหมือนลอยสมองถือไหเหล้าเงยหน้ากรอกเข้าคอข้ารีบถอยหลังตั้งใจกลับเข้าไปในถ้ำแต่เผลอเหยียบกิ่งไม้แห้งทำให้กู้เยี่ยนจือหันกลับมาข้าเห็นรอยแผลน่ากลัวบนลำคอของเขาในทันทีความทรงจำถาโถมกลับมาปีนั้นวันเกิดท่านย่าเขากลับจวนไปอวยพรกับข้าท่านย่าเตรียมของขวัญงดงามให้เหล่าพี่น้องหญิงข้าไปถึงเร็วที่สุดแต่กลับเป็นคนสุดท้ายที่ได้เลือกได้แต่ของที่คนอื่นเหลือไว้ไม่กี่วันต่อมาบนโต๊ะในห้องนอนข้ามีชุดกระโปรงผ้าแพรเมฆหรูหราวางอยู่ข้าซึ้งใจจนร้องไห้ซึ้งใจที่สามีผู้ไม่เข้าใจความรักกลับเข้าใจความเสียใจที่ข้าไม่เคยพูดนานหลังจากนั้นข้าจึงรู้จักเพื่อนร่วมงานของเขาว่ากระโปรงผ้าแพรเมฆนั้นคือรางวัลแข่งโปโลรอยแผลบนคอเขาก็ได้มาจากการแข่งโปโลครั้งนั้นเสียงของกู้เยี่ยนจือดึงข้าออกจากความทรงจำลู่ซวงหลิงต่อไปอย่าจงใจมาโผล่ต่อหน้าข้าอีกถือเสียว่าเราไม่เคยรู้จักกันต่างคนต่างรักษาตัวหนทางข้างหน้าพูดจบเขาไม่รอให้ข้าตอบก็หันหลังเดินจากไปมุ่งไปไกลกว่านอกถ้ำเพื่อดูความคืบหน้าการเก็บหินความเจ็บปวดของข้ามาช้าเหลือเกินข้ายืนอยู่อย่างนั้นเงียบๆมองแผ่นหลังของกู้เยี่ยนจือที่เดินไกลออกไปเรื่อยๆฟังเพียงเสียงลมคร่ำครวญบนภูเขาหิมะชั่วชีวิตข้าเอาแต่เชื่อฟังมาตลอดครั้งเดียวที่ข้าขัดคำสั่งพ่อแม่ก็คือแต่งกับเขาเป็นภรรยา3 ปีนั้นเหมือนฝันสุขที่ไม่จริงเขาเคยดีกับข้าถึงเพียงนั้นแน่นอนว่าข้าจะไม่ทำให้เขาผิดหวังกู้เยี่ยนจือเดินไปครั้งนี้ก็ไม่กลับเข้าถ้ำอีกเลยเช้าวันรุ่งขึ้นฟ้าเพิ่งสางทางก็เปิดแล้วองครักษ์จูม้าศึกมาให้กู้เยี่ยนจือเขาคลุมเสื้อคลุมใหญ่แล้วพลิกตัวขึ้นม้าเร่งม้าเต็มที่ออกเดินทางเดี๋ยวนี้คำสั่งหนักแน่นกังวานกู้เยี่ยนจือรีบจากไปอย่างไม่ลังเลข้าเงยหน้ามองไปไกลชุดแดงทั้งร่างค่อยๆหายไปใต้ท้องฟ้าสีเทาหม่นเขาไปแล้วพวกเราก็ควรออกเดินทางขบวนส่งเจ้าสาวของข้าเดินทางจนฟ้ามืดสนิทกว่าจะถึงประตูเมืองซ่างหยางเดิมทีข้าจงใจถ่วงเวลาเพื่อหลีกทางจากขบวนรับเจ้าสาวของกู้เยี่ยนจือไม่คิดว่าสุดท้ายก็ยังเจอกันอีกบ่าวรับใช้ของกู้เยี่ยนจือยังตรวจนับสินสอดที่มากจนนับไม่ถ้วนหีบแล้วหีบเหล้าเครื่องประดับล้ำค่าเรียงยาวราวสายน้ำชิวหลานมองจนตาแดงสะอื้นอย่างเจ็บใจคุณหนูตอนใต้เท้าแต่งกับท่านรายการสินสอดยังเขียนไม่เต็มแผ่นเดียวเลยแต่ตอนนี้แต่งกับท่านหญิงกลับหรูหราขนาดนี้ข้ากลับนิ่งสงบราวน้ำเขาละทิ้งฐานะตระกูลวางดาบจากผู้กันจนได้เป็นตุลาการต้าหลี่ซื่อผ่านความลำบากมามากมายเกียรติยศวันนี้เขาสมควรได้แล้วคุณหนูส่งท่านถึงที่นี่แล้วบ่าวชราต้องกลับไปรายงานนายหญิงแล้วข้ากำลังเหม่อแม่สื่อข้างกายก็เอ่ยลาขบวนส่งเจ้าสาวควรมีญาติสนิทมาส่งแต่ท่านแม่บอกว่าอัปมงคลจึงส่งเพียงแม่สื่อคนสนิทมาด้วยคุณหนูนายหญิงสั่งไว้ว่าเมื่อท่านแต่งเข้าสกุลเซวีผู้หญิงเซวีต้องถามว่าท่านยังมีความปรารถนาใดถึงตอนนั้นขอให้ท่านอ้อนวอนสกุลเซวีช่วยพูดดีๆให้สกุลลู่ต่อหน้าฝ่าบาทหากได้สกุลเซวีช่วยเหลือบุตรสกุลลู่ที่ยังไม่แต่งงานถึงจะหาคู่ครองที่ดีได้ฟังนางพูดจบข้าถามเพียงว่าท่านแม่ยังสั่งอย่างอื่นอีกไหม
แม่สื่อสายหน้าบอกว่าไม่มีแล้วลมหายใจข้าหนักขึ้นเล็กน้อยข้ากำลังจะตายแล้วแต่แม่ของข้ากลับไม่มีแม้แต่คำว่าขอให้เดินทางดีชาติหน้าแข็งแรงคุณหนูท่านเป็นบุตรีคนโตเรื่องเหล่านี้คือสิ่งที่ท่านต้องรับไว้เราเป็นลูกสาวคนโตจึงควรถูกเย็นชาใส่หรือแม้แต่กู้เยี่ยนจือก็พลอยถูกเหยียดหยามไปกับข้าเป็นลูกสาวคนโตก็ต้องเสียสละเพื่อผลประโยชน์ตระกูลแต่งงานกับแม่ทัพน้อยเซวีที่ตายแล้วหิมะโปรยปลายลงมาไม่หยุดหมอกน้ำตาคลอในดวงตาข้าตอบเรียบๆคำหนึ่งรู้แล้วหน้าประตูเมืองพลันมีเสียงฝีเท้ามาเร่งรีบข้าเงยหน้ามองเห็นหญิงสาวหน้าต่างงดงามคนหนึ่งยิ้มแล้วกระโดดลงจากรถม้าวิ่งตรงไปหากู้เยี่ยนจือกู้เยี่ยนจือดูสิข้าเอาอะไรมาให้เจ้าถังหลู่หวานมากเลยไม่ต้องเดาคนสูงศักดิ์เช่นนี้ต้องเป็นท่านหญิงฝูซางแน่ท่านหญิงมาได้อย่างไรอากาศหนาวจัดตามธรรมเนียมวันนี้ท่านไม่ควรพบข้าแต่ข้าอยากเจอเจ้าเร็วสิชิมดูว่าหวานไหมเขากัดไปคำหนึ่งทั้งจนใจทั้งเอ็นดูและขมวดที่พูดว่าหวานเกินไปหิมะยังตกเป็นละอองละเอียดเปียกเย็นไปทั่วร่างข้าเมื่อก่อนข้าชอบกินทั้งหลู่อย่างพลิกแพลงทำให้เขาชิมสารพัดแต่เขาปฏิเสธทุกครั้งการเวลาเดินไปคนก็เปลี่ยนไปกู้เยี่ยนจือใช้มือเดียวประคองเอวท่านหญิงยกนางขึ้นหลังม้าดึงบังเหียนแล้วหันหัวม้ากลับพอดีเสียงของกลองก็ดังสนั่นขึ้นคนของสกุลเซบีที่มารับข้าเดินผ่านหน้าม้าของกู้เยี่ยนจือพวกบ่าวมารับคุณหนูลูกสิ่งที่มารับข้าไม่ใช่เกี้ยวแดงแต่เป็นโลงศพสีดำสนิทท่านหญิงฝูซางตกใจเมื่อเห็นโลงนั้นจึงหันมามองข้าแวบหนึ่งเจ้าเป็นหญิงจากบ้านใดทำไมถึงใช้โลงมารับทูลท่านหญิงบ่าวเป็นคนของสกุลเซวีสกุลเซวีหรือไม่ใช่ว่ารับด้วยเกี้ยวแดงส่งออกด้วยโลงหรือเรื่องนี้พวกท่านคงไม่รู้ผู้หญิงเซวีเป็นคนสั่งไว้ถ้าคุณชายเซวีจะรับอนุหรือเลี้ยงเมียลับก็ใช้โลงไปรับเท่านั้นท่านหญิงฝูซางเหมือนอยากพูดอะไรอีกแต่กู้เยี่ยนจือขวางไว้กู้เยี่ยนจือพูดอย่างดูแคลนคนอื่นเต็มใจพันธนาการตัวเองเจ้าจะเปลืองคำพูดทำไมพูดจบเขาก็ควบม้าจากไปอย่างรวดเร็วข้าจ้องแผ่นหลังของกู้เยี่ยนจือที่ไกลออกไปคิดว่าหากวันหนึ่งเขารู้ว่าโลงนี้มาเพื่อรับเจ้าสาวและจะเป็นโลงศพของข้าหลังตายเขาจะเสียใจเพื่อข้าบ้างไหมความคิดนี้เพิ่งผุดขึ้นก็ถูกข้ากดลงไปชีวิตข้านี้ทุกเรื่องล้วนเลือกเองไม่ได้สุดท้ายแล้วก็ยังหนีชะตาโหดร้ายนี้ไม่พ้นกู้เยี่ยนจือเจ้าควรเดินไปข้างหน้าอย่างตอนนี้อย่าหันกลับมาอีกเลยคุณหนูรีบเข้าเมืองเถอะขอรับจะใช้โลงมารับคุณหนูเข้าเมืองได้อย่างไรคุณหนูจะฝังร่วมหลุมกับคุณชายของเราไม่ใช้โลงมารับจะใช้เกี้ยวแดงหรืออย่างไรข้าตอบเสียงเย็นกลับขึ้นเกี้ยววันแต่งงานกำหนดไว้พรุ่งนี้ข้าจะไปปรากฏตัวที่จวนแม่ทัพตรงเวลายังเหลือเวลาอีกครึ่งวันข้ายังมีเรื่องหนึ่งที่ต้องทำข้าเคยอธิษฐานต่อหน้าพระโพธิสัตว์1ขอให้กู้เยี่ยนจือก้าวหน้ารุ่งโรจน์สมหวังในปณิธาน2ขอให้เขาได้แต่งกับคนดีและไม่มีข้าอยู่ในใจตอนนี้ทุกอย่างเป็นจริงแล้วข้าต้องไปแก้บนทางตะวันตกของเมืองมีวัดต้าเจาะข้าจะไปที่นั่นในมหาวิหารพระพุทธรูปทองคำมองลงมายังสรรพชีวิตข้าจุดธูป3 ดอกคุกเข่าบนเบาะประนมมือหลังแก้บนแล้วก็อธิษฐานอีก3 ข้อด้วยใจศรัทธา1ชาติหน้าอย่าเกิดในตระกูลสูงศักดิ์ขอให้มีชีวิตอิสระ2ชาติหน้าขอมีพ่อแม่พี่ชายรักใคร่3เมื่อทำสิ่งค้างคาใจเสร็จข้าก็เดินผ่านโถงหน้าลงเขาไปบนต้นไม้อธิษฐานหน้าโถงริบบิ้นแดงพลิ้วไหวจู่ๆข้าก็นึกถึงช่วงสิ้นปีเมื่อ3 ปีก่อนกู้เยี่ยนจือเคยพูดกับข้าอาหลิงวัดต้าเจาะแห่งนี้ศักดิ์สิทธิ์เรื่องคู่ครองที่สุดพอพ้นปีใหม่เราไปสร้างหยางแขวนแถบคำอธิษฐานให้เต็มต้นกันขอให้ชีวิตคู่ราบรื่นทุกอย่างสมบูรณ์พร้อมแต่คืนก่อนออกเดินทางข้ากลับพบว่าพ่อแอบมีสัมพันธ์กับสนมในวังจึงตัดสินใจหย่ากับเขาอย่างเร่งรีบ
ตอนนั้นไม่ได้แขวนไว้ ตอนนี้ก็จบลงด้วยการพรากจากอยู่ดีลมหิมะแรงขึ้นหลังคาไม้แดงรับน้ำหนักไม่ไหวหล่นลงมาดูเหมือนจะฟาดลงบนหัวข้าระวังเจ้าค่ะท่ามกลางเสียงร้องตกใจของชิวหลานร่างสีแดงร่างหนึ่งยื่นมือเปล่ารับไว้ฝ่ามือของเขาถูกบาดเป็นแผลลึกน่ากลัวเป็นกู้เยี่ยนจือคำขอบคุณของข้ายังไม่ทันเอ่ยเขาก็เบี่ยงกายเดินผ่านข้าไปใบหน้าด้านข้างเย็นชาลู่ทรงหลิงเจ้ามาขอพรอะไรขอความรุ่งเรืองมั่งคั่งหรือขอให้เจ้ากับคนเสเพลนั่นครองรักราบรื่นข้ากลั้นไม่อยู่จึงถามกลับอย่างคมกริบแล้วใต้เท้ากู้มาขออะไรหรือขอให้กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมมีลูกหลานเต็มเรือนหรือสีหน้าเขาซีดลงทันทีคำโต้แย้งที่เกือบหลุดจากปากถูกกลืนกลับลงไปเขาคงอยากบอกว่าเขาไม่เคยบาดเจ็บตรงนั้นตอนนั้นหมอวินิจฉัยว่าข้ามีลูกยากเขากลัวข้าเสียใจรู้สึกผิดและโทษตัวเองยิ่งกลัวว่าข้าจะหาอนุให้เขาเพื่อมีทายาทจึงคิดข้ออ้างนี้ขึ้นมาตอนนั้นไม่พูดตอนนี้พูดไปก็เกินจำเป็นข้าฝืนประคองตัวมองแผ่นหลังเย็นชาของเขาเดินไกลออกไปในที่สุดก็อาเจียนเป็นเลือดอีกคำสีแดงสดสะดุดตาบนพื้นหิมะขาวโพลนพลีบานราวดอกไม้ปีศาจหิมะยังคงโปรยปลายไม่หยุดสักวันหิมะต้องหยุดฤดูใบไม้ผลิก็จะมาเมื่อครูหน้าวัดพรข้อที่3ที่ข้าขอคือขอยอมสละวาสนา3ชาติในชาติหน้าและในชาตินี้เขามีลูกหลานรุ่งเรืองชิวหลานพยุงข้าลุกขึ้นข้ากำลังจะจากไปอย่างสงบแต่นางกลับรั้งข้าไว้คุณหนูพวกเราฉวยโอกาสนี้หนีเถอะเจ้าค่ะหนีไปให้ไกลๆท่านเสียสละเพื่อสกุลลูกมามากเกินไปแล้วไม่ควรเป็นท่านที่ต้องไปตายนะเจ้าค่ะข้าควรบอกนางอย่างไรดีบนโลกนี้มีเรื่องมากมายที่เราฝืนไม่ได้ต้านทานไม่ได้บางครั้งความตายกลับเป็นการหลุดพ้นข้ายิ้มใช้ผ้าเช็ดหน้าปัดหิมะจากผมนางเช็ดน้ำตาบนใบหน้านางชิวหลานเจ้าอยากดื่มชาไหมเมื่อก่อนทุกครั้งที่ถึงฤดูหนาวชิวหลานมักชงชามะลิให้ข้านางบอกว่าชามะลิหอมหวานที่สุดพอได้ดื่มชาร้อนฤดูหนาวอันหนาวเหน็บก็ดูไม่ยากทนเท่าไหร่ข้าขอห้องพักจากพระเพื่อชงชาให้นางแต่ครั้งนี้ข้าใส่ยาสลบลงไปเล็กน้อยข้ามองนางสะอื้นให้แล้วดื่มชาร้อนถ้วยนั้นลงไปรอนางตื่นขึ้นมาทุกอย่างก็คงจบแล้วคนเรากลับคืนสู่ทุลีทุกอย่างย่อมผ่านไปข้าเอาหนังสือปล่อยตัวนางเป็นไทยวันแต่งงานที่นัดไว้และเอกสารสินเดิมก้อนใหญ่ยัดใส่แขนเสื้อนางทั้งหมดแล้วออกเดินทางฝ่าลมหิมะยามราตรีลึกแล้วลมหิมะยังไม่หยุดข้าคิดว่าไม่ถึงปีหน้าข้าอาจกลายเป็นเกล็ดหิมะที่ล่องลอยในโลกนี้อยู่คู่สายลมและจันทร์กระจ่างออกตามหาอิสรภาพที่แท้จริงในเวลาเดียวกันอีกด้านบนรถม้าที่กลับจากวัดต้าเจาะสีหน้ากู้เยี่ยนจือหม่นมืดความเย็นชาระหว่างคิ้วหนาแน่นเหมือนน้ำค้างแข็งบนกิ่งไม้ละลายไม่ออกลมหิมะโปรยลงมาเร็วขึ้นท่านหญิงฟูซางเปิดม่านรถเห็นขาวโพลนเต็มตาใจล่องลอยตามภาพงามกู้เยี่ยนจือหิมะตกอีกแล้วงดงามจริงๆข้าได้ยินว่าเมื่อ3 ปีก่อนสกุลลูกเกิดเรื่องเจ้าคุกเข่ากลางหิมะขอร้องกู้เซียงทั้งคืนให้เขาช่วยรักษาสตรีสกุลลูกไว้เจ้าเป็นคนมีศักดิ์ศรีเคยสาบานว่าจะไม่ยอมรับพ่ออย่างกู้เซียงอีกเจ้ารักนางมากจริงๆบุรุษบนหลังม้าสูงเงียบงันราวกับไม่ได้ยินฝูซางพูดต่อกู้เยี่ยนจือข้ากับเจ้าต่างมีเหตุจำเป็นพลาดกันไปหลายปีวันนี้ก็ยังกลับมาคืนดีกันได้เจ้าจะปล่อยให้ตัวเองเสียใจไปทั้งชีวิตจริงหรือกู้เยี่ยนจือยังคงเงียบแต่ในหัวกับฉายภาพอดีตกับข้าราวคมม้าวิ่งรอยยิ้มของข้ายามรักกันคำพูดไร้กาจยามหย่าความสงบนิ่งของข้าหลังพบกันใหม่ตลอด3 ปีหลังหย่าข้าเปลี่ยนไปเขาก็เปลี่ยนไปราชการก็เหมือนสนามรบตลอดทางเต็มไปด้วยดาบซ่อนคมเขาฝ่าทะเลเลือดกองกระดูกมาข้าบอกว่าอยากได้ความมั่งคั่งตอนนี้เขามีแล้วหากข้าต้องการความปลอดภัยเขาก็มีกำลังปกป้องข้าได้แต่ร่วมทางกัน3 วันสุดท้ายข้าก็ไม่เคยมองเขาแม้สักครั้งเขาเคยถามว่าข้าเต็มใจหรือไม่แค่ข้าบอกว่าไม่เต็มใจต่อให้เป็นความรักจอมปลอมต่อให้เต็มไปด้วยแผนการ
เขาก็ยินดีรับไว้พร้อมแต่งข้าเป็นภรรยาอีกครั้งด้วยขบวนแดง10 ลี้แม้แต่ตลอดทางนี้เขายังสวมชุดแดงเรียบง่ายคนอื่นมองก็รู้เขาไม่ใช่เจ้าบ่าวตัวจริงเขามารับเจ้าสาวแทนพี่ชายที่นั่งรถเข็นเรื่องชัดเจนขนาดนี้ข้ารู้ทั้งหมดแต่ข้ากลับไม่ถามสักคำไม่เลยสักคำเขาถึงได้เข้าใจทุกอย่างในอดีตข้าปล่อยวางหมดแล้วคนที่ติดอยู่ในอดีตมีเพียงเขาพูดถูกข้าฉีกทิ้งด้วยมือของข้าก่อนแต่งงานเขาเคยรับปากข้าขอเพียงเป็นสิ่งที่ข้าต้องการดวงดาวบนฟ้าจันใต้ทะเลเขาจะหามาให้ข้าเขาคิดได้แล้วในเมื่อข้าชอบคนเสเพลคนนั้นจริงเช่นนั้นเขาจะเป็นคนกวาดอุปสรรคให้ข้าปกป้องข้าไปตลอดชีวิตกู้เยี่ยนจือกำไว้ในมือแถบคำอธิษฐานที่เบียดหมิและยังไม่ทันได้แขวนขึ้นไปบนนั้นเป็นลายมือของเขาเองขอให้ลูกทรงหลิงสมปรารถนาทุกเรื่องราบรื่นวันที่18 เดือน 12ท่านหญิงฝูซางออกเรือนอย่างครึกครื้นขึ้นเกี้ยวเจ้าสาวที่กู้เยี่ยนจือนำมาขบวนแดงยาว10 ลี้ขบวนส่งเจ้าสาวยิ่งใหญ่คึกคักใบหน้าทุกคนเต็มไปด้วยความยินดีมีเพียงกู้เยี่ยนจือที่สีหน้าหม่นมืดแววตาเย็นเฉียบราวกับอมเศษน้ำแข็งไว้ตอนเขาแต่งกับข้าเขาแตกหักกับพ่อที่เป็นอัครเสนาบดีแล้วเป็นเพียงครูฝึกตัวเล็กๆที่แทบไม่มีใครรู้จักเงินทองก็ขัดสนจึงขายของดูต่างหน้าของมารดาแต่ยังเขียนรายการสินสอดไม่เต็มแผ่นทั้งยังตรงกับช่วงวันทุกแห่งชาติเรา2 คนจึงใส่ชุดธรรมดากราบไหว้ฟ้าดินวันหน้าข้าต้องให้เจ้าสวมมงกุฎหงส์ผ้าคลุมแดงขบวนแดง10 ลี้ชดเชยพิธีแต่งงานให้เจ้าแต่งงานกัน3 ปีเขาไม่เคยลืมแม้สักครู่แต่เมื่อวานนี้เองคนที่เขาทนุถนอมราวสมบัติล้ำค่ากลับถูกคนใช้ลงดามารับเป็นเจ้าสาวนางรักเขาถึงเพียงนั้นหรือถูกเหยียดหยามเช่นนั้นก็ยังเต็มใจทนรับม้าพระราชทานถูกเขากำบังเหียนจนแน่นคิดไม่ตกยิ่งคิดยิ่งยุ่งเหยิงเขาจึงตัดใจดึงสติกลับมากำลังจะหันกลับจู่ๆก็เห็นลงดำค่อยๆเคลื่อนออกมาจากปากตรอกคนหามลงแต่งชุดไว้ทุกบนลงผูกผ้าแดงยังติดตัวอักษรมงคลสีแดงใหญ่คำว่าลงแต่งงานพุ่งเข้าหัวกู้เยี่ยนจือเขากระตุกบังเหียนควบม้าไปหยุดหน้าขบวนศพแต่ความโกรธเต็มอกเมื่อเห็นป้ายวิญญาณของแม่ทัพน้อยเซวีก็หายว่าไปสิ้นเขาเคยร่วมรบกับเซวีจวินชิงในสนามรบ1 เดือนก่อนเขาตายในสนามรบชวนให้เขาถอนใจแม่ทัพน้อยเซวีสิ้นไปตั้งแต่10 วันก่อนเหตุใดวันนี้เพิ่งตั้งศพออกงานศพเรียนใต้เท้าแม่ทัพของพวกเราทำพิธีไปเมื่อ7 วันก่อนแล้ววันนี้เป็นงานศพของหูหยินลูกของท่านความสงสัยของกู้เยี่ยนจะยิ่งหนาขึ้นใต้เท้าจะไม่ผิดหรอกแม่ทัพน้อยของพวกเราก่อนตายยังไม่ได้แต่งงานจริงก็เพราะเหตุนี้ผู้หญิงผู้เฒ่าของเราสงสารที่เขายังไม่ทันมีครอบครัวก็จากไปเสียก่อนจึงจัดพิธีแต่งงานวิญญาณให้เขาคนที่นอนอยู่ในโรงคือหูหยินที่เพิ่งพลีชีพเมื่อวานพูดไปแล้วนางก็เป็นคนบ้าเดียวกับท่านด้วยนะขอรับในใจของกู้เยี่ยนจือพลันเกิดความตื่นตระหนกบอกไม่ถูกคนบ้านเดียวกันหรือใช่ขอรับใต้เท้างานยุ่งคงลืมไป3 วันก่อนตอนข้าไปรับเจ้าสาวเกี้ยวเจ้าสาวของหูหยินเรายังชนกับเกี้ยวรับเจ้าสาวของท่านอยู่เลยคนรับใช้พูดไปรอยยิ้มบนหน้าก็จางลงสวรรค์ช่างน่าสงสารท่านหญิงฝูซางได้แต่งกับชายดีแต่หูหยินลูกของเรากลับต้องดื่มยาพิสมาภพอำนาจราชสำนักยาพิษตัดไส้รุนแรงนักไม่รู้ว่านางทนผ่านมาได้อย่างไรเฮ้อนางเดินทางมากับท่านตลอดทางท่านไม่เห็นนางผิดปกติเลยหรือขอรับในตอนนั้นจึงเห็นสีหน้ากู้เยี่ยนจือดำทะมึนลงทันทีกู้หยินลูกของเจ้าชื่อแซ่อะไรกู้หยินที่พลีชีพของพวกเราคือบุตรีคนโตสายตรงของอดีตเทพฝูแห่งเมืองหลวงแซ่ลู่นางทรงหลิงวินาทีนั้นกู้เยี่ยนจือราวถูกฟ้าผ่าแม้แต่ลมหายใจก็หยุดชะงักในตอนนั้นเองชิวหลานวิ่งโซเซมาจากที่ใดไม่รู้นางเปียกชุ่มไปด้วยลมหิมะร่างกายเต็มไปด้วยคราบโคลนเมื่อเห็นลงศพของข้าทั้งร่างก็จมในความโศกและคุกเข่าหน้าลงทันทีคุณหนูทำไมไม่ให้ข้าส่งท่านเป็นครั้งสุดท้ายคุณหนูข้าไม่อยากแต่งงานข้าไม่อยากเป็นไทยขอเพียงได้คอยรับใช้ข้างกายท่านต่อไปคุณหนูสมองของกู้เยี่ยนจือว่างเปล่าไม่อยากเชื่อเป็นไปได้อย่างไรจะเป็นนางได้อย่างไรชิวหลานมองคนในโลงศพเจ็บจนพูดไม่ออกปล่อยให้น้ำตากลิ้งลงมาอกของกู้เยี่ยนจือเหมือนถูกเข็มทิ่มทีเจ็บจนแทบหายใจไม่ออกชาวบ้านที่มุงดูเริ่มสุดกันแม่ทัพน้อยเซวีเป็นผู้พักดีตอนยังมีชีวิตผู้หญิงผู้เท่าเซวีคงสงสารที่เขาตายแล้วยังไม่แต่งงาน
ได้ยินว่าคนที่สกุลลู่ส่งมาแต่งด้วยไม่ใช่บุตรีคนเล็กที่เคยมั่นหมายกันไว้เหมือนจะเป็นบุตรีคนโตที่เคยแต่งงานแล้วกู้เยี่ยนจือชะงักสัญญามั่นสกุลเซวีมั่นกับบุตรีคนเล็กสกุลลู่ไว้หน้าขันเขาถึงกับคิดว่าเมื่อแม่ทัพน้อยเซวีตายในสนามรบสัญญามั่นนั้นก็ควรยกเลิกดังนั้นคนที่ข้าจะแต่งด้วยไม่ใช่เซวีจิงไว้คนเสเพลแต่เป็นแม่ทัพน้อยเซวีที่เพิ่งตายในสนามรบเขาจ้องลงศพสีดำสนิทดวงตาแทบแตกลำคอตีบตันจนพูดไม่ออกสักคำเขาเดินโซเซไม่สนคำห้ามของใครฟันฝ่าลงด้วยดาบเดียวเขาไม่เชื่อหากไม่เห็นศพกับตาเขาจะไม่เชื่อเด็ดขาดแต่เมื่อฝาโลงแตกออกเป็น2 ซี่ในโลงข้าสวมชุดเจ้าสาวสีแดงแต่งหน้าอย่างประณีตมีเพียงใบหน้าที่สีขาวสงบนิ่งราวกับแค่หลับไปใต้เท้ากู้คุณหนูของข้าตายแล้วขอร้องปล่อยให้นางไปอย่างสงบเถอะผู้หญิงผู้เฒ่าเซวีได้ยินเสียงจึงรีบมาพอเห็นสีหน้าหม่นเย็นของกู้เยี่ยนจือก็สถานเล็กน้อยเดิมที่สกุลเซวีต้องการบุตรีคนเล็กสกุลลู่จนคนถูกส่งมาถึงจึงรู้ว่าเป็นบุตรีคนโตที่เคยเห็นแล้วแต่เรื่องมาถึงขั้นนี้แล้วพวกเขาก็ได้แต่ทำเลยตามเลยวันนี้ได้เห็นกู้เยี่ยนจือเจ็บปวดเช่นนี้ถึงได้รู้ว่าหลังหย่ากันในใจเขายังมีค่าอยู่ใต้เท้ากู้พวกเราควรออกเดินทางแล้วอย่าให้พลาดเลิกยามเลยกู้เยี่ยนจือสั่งหลิวหมิงคนสนิทด้วยเสียงเย็นส่งท่านหญิงกลับเมืองหลวงใต้เท้าท่านไม่กลับเมืองหลวงกับพวกเราหรือขอรับคุณหนูลู่แต่งกับสามีอื่นแล้วแต่งกับแม่ทัพน้อยเซวีแล้วนางเป็นคนละโมบอความมั่งคั่งนางเป็นคนทิ้งท่านตอนท่านตกต่ำที่สุดหญิงไร้คุณธรรมเช่นนี้ท่านจะเสียใจเพื่อนางทำไมดวงตากู้เยี่ยนจะเต็มไปด้วยความเจ็บปวดน้ำเสียงแหบพร่าอย่างยิ่งออกเดินทางท่านหญิงฝูซางเห็นภาพนี้ในใจก็เศร้าอย่างบอกไม่ถูกแต่นางรู้ว่าตนไม่อาจยุ่งเกี่ยวและไม่ควรยุ่งเกี่ยวชิวหลานได้ยินคำเหล่านั้นความโศกพลันทะลักขึ้นเต็มอกนางเสียใจแทนข้าก่อนตายข้าถูกทรมานมามากหลังตายยังถูกกู้เยี่ยนจือฟันลงถูกคนสนิทของเขาพูดร้ายทำร้ายซ้ำนางไม่ยอมแทนข้าหากไม่ใช่เพราะคุณหนูยืนกรานหย่ากับใต้เท้ากู้นายท่านของเจ้าจะก้าวหน้าได้รวดเร็วเช่นนี้จริงหรือจะได้เป็นตุลาการต้าหลี่ซื่อหรือในเมื่อวันนี้ท่านจะแต่งกับท่านหญิงฝูซางก็ขออย่ารบกวนพิธีศพของคุณหนูข้าอีกคำพูดแต่ละคำพูดทำลายเขาเราจะฉีกหัวใจทั้งดวงของเขาออกเขาไม่สนสายตาชาวบ้านเพียงเดินไปข้างหน้าทีละก้าวอุ้มหญิงสาวใบหน้าสงบนิ่งคนนั้นออกมาจากโลงศพเขาจำได้ว่าเคยให้สัญญากับข้าไว้ภายหน้าจะให้ข้าสวมมงกุฎหงส์ผ้าคลุมแดงขบวนแดง10 ลี้ชดเชยพิธีแต่งงานให้ข้าบัดนี้เขามาทำตามสัญญาแล้วใต้เท้ากู้ท่านเข้าใจผิดแล้วเรื่องนี้คุณหนูตัดสินใจก่อนตายสกุลเซวีทูลขอราชองค์การจึงช่วยสตรีสกุลลู่ไว้ได้คุณหนูบอกว่าบุญคุณนี้นางต้องชดใช้นางฝ่าฝืนไม่ได้มันเป็นความปรารถนาก่อนตายของนางแต่เพียงวินาทีต่อมาก็ได้ยินกู้เยี่ยนจือพูดเสียงเย็นนางแต่งกับคนตายเพื่อทดแทนบุญคุณหรือกู้เยี่ยนจือมองผู้หญิงผู้เฒ่าเซวีที่ยืนไม่ไกลด้วยสายตาเย็นชาแล้วเดินเข้าหานางทีละก้าวผู้หญิงผู้เฒ่าเซวีบุญคุณที่ทำให้ซวงหลิงต้องแต่งกับคนตายระหว่างสกุลเซวีกับสกุลลู่คืออะไรกันแน่ผู้หญิงผู้เฒ่าเซวีเลือดขึ้นหน้าพูดอะไรไม่ออกนางมาจากตระกูลแม่ทัพเห็นความเป็นตายมามากแต่ดวงตาเย็นชาและสิ้นหวังของกู้เยี่ยนจือนางเพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกใต้เท้าในร่างคุณหนูลู่มีพิษ2 ชนิดหนึ่งคือเฮ่อติ่งหงที่เพิ่งกินไปไม่นานในร่างยังมีพิษเรื้อรังอีกชนิดน่าจะกินมาหลายวันแล้วขอรับหมอที่ติดตามกู้เยี่ยนจือตรวจร่างข้าแล้วจึงรายงานเขาบนรถม้ากู้เยี่ยนจือมองข้าในอ้อมแขนครั้งแรกที่เขาพบข้าคือเทศกาลโคมสร้างหยวนข้าสวมหน้ากากไทยปริศนาโคมบัณฑิตมากมายกลับพ่ายให้ข้าคว้าที่ 1มาได้เขาเริ่มสนใจข้าไล่ตามมาแต่เห็นข้าถอดหน้ากากออกถือโคมดอกไม้แล้วหัวเราะกับสาวใช้ข้างกายว่าชิวหลานโคมดอกไม้นี้ข้าชิงมาให้เจ้าแล้วนะเรื่องเทศกาลโคมเจ้าต้องเก็บเป็นความลับลมหิมะในเมืองหลวงวันนั้นแรงนักแต่ช่วงขณะนั้นเขากลับนิ่งค้างราวกับลมหิมะพัดใจเขาให้ปั่นป่วนตอนข้าจะแต่งกับเขาสกุลลู่ไม่รู้ฐานะของกู้เยี่ยนจือจึงขัดขวางทุกทางแต่ข้าถามเขาเพียงประโยคเดียวกู้เยี่ยนจือเจ้าจริงใจกับข้าหรือไม่ภายหน้าเจ้ามีข้าเป็นภรรยาได้เพียงคนเดียว
เจ้าทำได้หรือไม่ใจข้าที่มีต่อเจ้าฟ้าดินเป็นพยานตะวันจันทร์พิสูจน์ได้เพียงประโยคนี้ข้าก็ขัดคำสั่งพ่อแม่แต่งกับเขาอย่างเด็ดเดี่ยวตั้งแต่นั้นมากู้เยี่ยนจือก็คิดว่าภรรยาดีเช่นนี้ต่อให้แลกด้วยชีวิตเขาก็ต้องปกป้องไว้ตอนสกุลลูกเกิดเรื่องเป็นครั้งแรกที่เขายอมอ่อนข้อให้กู้เซียงเขาเกลียดกู้เซียงมา10 ปีเต็มตั้งแต่มารดาแท้ๆตายเขาก็ตัดขาดความเป็นพ่อลูกกับกู้เซียงแล้วเขาค่ายทหารเพียงลำพังเขาเกลียดจนอยากบดกระดูกกู้เซียงให้เป็นผุยผงแต่สุดท้ายเขาก็ยอมอ่อนข้อเขาคิดว่าศักดิ์ศรีของเขาความทะนงของเขาทิ้งได้ทั้งหมดขอเพียงลู่ซงหลิงมีชีวิตอยู่ดีตลอด3 ปีหลังหย่าใช่ว่าเขาไม่เคยคิดจะมาหาข้าเขาคิดว่าต่อให้ข้าเกลียดเขารังเกียจเขาขอเพียงปกป้องข้าได้ก็พอแต่กู้เซียงกลับโยนคำพูดเย็นชามาประโยคหนึ่งวันนี้ข้ารักษาสตรีสกุลลู่ไว้ได้วันหน้าข้าก็ทำให้พวกนางย่อยยับได้เช่นกันในเมื่อเจ้าอยากกับลู่ซวงหลิงแล้วก็อย่าไปเกี่ยวข้องกับสกุลลู่อีกบิดาแท้ๆของเขาเป็นคนที่ฆ่าภรรยาผู้ร่วมทุกข์ร่วมสุขได้โดยไม่กระพริบตาเขากลัวจริงๆเขาคิดว่าต้องมีอำนาจมากพอจึงจะปกป้องข้าได้ดังนั้นเขาจึงไต่ขึ้นไปด้วยความพยายามของตนเองจนในที่สุดวันนี้ก็มีกำลังพอจะต่อกรกับบิดาแท้ๆเขารู้ว่าข้าอย่ามา3 ปีแล้วยังไม่แต่งงานใหม่จึงเตรียมขบวนแดง10 ลี้ไว้และเตรียมมงกุฎหงส์ผ้าคลุมแดงไว้ด้วยเขาคิดว่าไม่ว่าอดีตข้าอยากกับเขาเพราะเหตุใดอย่างไรก็ต้องการความมั่งคั่งเขาจะให้ข้าต้องการอำนาจต้องการเกียรติเขาก็ให้ได้ข้าเคยรังเกียจว่าเขาเป็นคนพิการเช่นนั้นเขาจะอธิบายเรื่องในอดีตให้ข้าฟังเขายังหาหมอรักษาภาวะมีบุตรยากของข้าได้แล้วเขาคิดว่ารอเขาไปรับเจ้าสาวแทนพี่ชายเสร็จก็จะบอกทุกอย่างกับข้าแต่เมื่อเกี้ยวชนกันเขาเห็นข้าสวมชุดเจ้าสาวนั่งอยู่ในเกี้ยวข้ากำลังจะแต่งงานวินาทีนั้นความเศร้าใหญ่หลวงถาโถมใส่เขาเมื่อรู้ว่าข้าจะแต่งกับเซวีจิงไว้เขายิ่งโกรธจนแทบพลั้งชายเช่นนั้นจะคู่ควรกับทรงหลิงของเขาได้อย่างไรเขาอุ้มข้าไว้ในอ้อมแขนแนบหน้าผากกับหน้าผากข้าแน่นเขานิ่งอยู่นานมากพูดอะไรไม่ออกเขาอยากด่าข้าว่าตัดสินใจเองและอยากถามข้าลู่ซงหลิงเจ้าอยากให้ข้ารุ่งโรจน์สมหวังในปณิธานแล้วเจ้าล่ะลู่ซวงหลิงแล้วเจ้าล่ะเจ้าสมควรต้องตายหรือกู้เยี่ยนจือลูกใบหน้าข้าทีละน้อยลำคอสะอื้นติดขัดซวงหลิงข้าจะพาเจ้ากลับบ้านพากลับบ้านของเราเขาคิดว่าครั้งนี้เมื่อเขากอดข้าไว้แล้วจะไม่ปล่อยมืออีกเร่งมาเต็มที่ทั้งสองจึงกลับถึงเมืองหลวงในคืนนั้นแต่เพิ่งถึงเมืองหลวงก็เห็นสตรีสกุลลู่รออยู่หน้าประตูเมืองราวกับจงใจรอเขากู้เยี่ยนจือลงจากม้าก็เห็นลู่เยี่ยนเซเวียนรีบเข้ามานางคงร้องให้มาใบหน้าเต็มไปด้วยคราบน้ำตาลู่เยี่ยนเซวีนไม่มองข้าแม้แต่แวบเดียวเพียงคุกเข่าร้องให้ตรงหน้ากู้เยี่ยนจือใต้เท้ากู้ท่านกับพี่สาวข้าหย่ากันแล้วพี่สาวข้าเต็มใจแต่งกับเซวีจวินชิงขอร้องท่านอย่าพาศพนางกลับไปเลยนางตายแล้วเช่นนั้นก็ปล่อยให้นางตายอย่างสมควรเถิดกู้เยี่ยนจือนึกถึงพิษเรื้อรังนั้นก็รู้ทันทีว่าครอบครัวข้าบีบบังคับเขามองนางด้วยสายตาเย็นชาลู่เยี่ยนเซเวียนอาหลิงแต่งกับคนตายแทนเจ้าอย่างชัดเจนเจ้ากล้าพูดอย่างสบายใจได้อย่างไรว่านางตายอย่างสมควรแล้วพูดจบเขาก็หันหลังเข้าเมืองจะพาภรรยาเก่ากลับบ้านรอให้ข้าหลับไปอย่างสงบจากนั้นเขาจะคิดบัญชีทีละคนทีละเรื่องจนหมดเขาหันหลังจะไปวินาทีต่อมาก็ได้ยินลู่เยี่ยนเซวินสะอื้นว่าพี่สาวขโมยชีวิตข้าไป16 ปีทำไมข้าจะให้นางตายแทนข้าไม่ได้อะไรนะอะไรคือลู่ซงหลิงขโมยชีวิตลู่เยี่ยนเซวินไปถึง16 ปีชัดๆว่าลู่ซวงหลิงรับชะตาความตายแทนลู่เยี่ยนเซเวียนลู่ซวงหลิงเดิมก็เป็นแค่ลู่อนุนางเป็นคนสลับข้ากับลู่เยี่ยนเยียนข้าถูกทรมานสารพัดในไร่นอกเมืองแต่นางกลับใช้ฐานะบุตรีเอกคนโตของสกุลลู่เสวยความรักจากพ่อแม่ที่ควรเป็นของข้าตอนนี้สกุลลู่ต้องมีบุตรีคนหนึ่งแต่งกับคนตายเพื่อแลกกับชีวิตสตรีสกุลลู่ไม่ควรเป็นนางหรือตอนนี้นางก็ตายแล้วพิธีแต่งงานวิญญาณยังไม่เสร็จใต้เท้ากู้ขอร้องท่านเห็นแก่สตรีและเด็กกำพร้าทั้งสกุลลู่ปล่อยศพพี่สาวข้าไปเถอะอย่าให้นางตายเปล่าเลย
ที่แท้ก็เป็นเช่นนี้มีหน้าเล่าซวงหลิงเคยเป็นบุตรีเอกคนโตของสกุลลู่สุดท้ายกลับถูกทอดทิ้งเหมือนเศษฝุ่นแม้แต่สาวใช้ในจวนยังกล้ารังแกนางตามใจแต่เรื่องเหล่านี้นางไม่เคยบอกเขาเลยเขาจ้องลู่เนียนเซเวียนน้ำเสียงเหลือเพียงความชายเย็นแล้วอย่างไรนางจึงควรตายแทนเจ้าหรือพูดจริงๆข้าไม่รู้ว่าแม่ทัพน้อยเซวีคิดอย่างไรถึงได้รักหญิงเช่นเจ้าตอนเขารู้จักเซวีจวินชิงครั้งแรกก็รู้ว่าเซวีจวินชิงมีใจให้ลู่เนียนเซเวียนเพื่อเขาถึงขั้นขัดราชองค์การปฏิเสธสมรสคนที่เขาปฏิเสธคือองค์หญิงน้อยที่ฝ่าบาททรงโปรดที่สุดดังนั้นฮ่องเต้จึงส่งเซวีจวินชิงไปชายแดนแม่ทัพน้อยเซวีเจ้าทำเช่นนี้คุ้มค่าจริงหรือหากเจ้าแต่งกับองค์หญิงก็ไม่ต้องไปรบในสนามรบไม่ต้องใช้ชีวิตที่ไม่รู้ว่าวันนี้จะรอดถึงพรุ่งนี้ไหมเจ้าสามารถฟื้นฟูตระกูลที่เสื่อมถอยได้ทำให้บรรพบุรุษสบายใจใต้เท้ากู้หากท่านมีหญิงที่รักท่านจะคำนวณได้เสียหรือเซวีจวินชิงไม่ได้ทำเพื่อลู่เนียนเซวินแค่นั้นเพียงเพราะลู่เนียนเซวินพูดลอยๆว่าอยากได้หมาป่าชายแดนเขาก็ควบม้าหมื่นลี้ทั้งวันทั้งคืนเพียงเพื่อให้นางยิ้มชั่วครู่พอรู้ว่าสกุลลู่เกิดเรื่องเพื่อรักษาสตรีสกุลลู่ไว้เขาก็มั่นหมายกับสกุลลู่ทันทีแม่ทัพเท่าเซวีเดิมไม่ยินยอมเขาคุกเข่าในจวนถูกโบยกว่า100 ครั้งแม้ถูกลงโทษตามกฎตระกูลก็ไม่เปลี่ยนใจ3 ปีมานี้เซวีจวินชิงสู้สุดชีวิตในสนามรบสร้างผลงานซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็เพื่อแยกเรือนตั้งตนได้ไม่ให้ลู่เนียนเซเวียนถูกมารดาเขากดขี่กระทั่งวินาทีสุดท้ายจดหมายของสกุลลูกกลับเขียนเพียงว่าการมั่นถูกยกเลิกแล้วขอให้เนียนเซวินแต่งงานใหม่ได้ดีกู้เยี่ยนจือดึงสติกลับมาน้ำเสียงยิ่งเย็นลงคุณหนูลู่หากข้าเป็นเซวีจวินชิงข้าคงเสียใจเช่นกันที่ปีนั้นได้รู้จักเจ้าหน้าวัตต้าเจาะเรื่องนี้เซวีจวินชิงเคยบอกเขาตอนนั้นเซวีจวินชิงบาดเจ็บตาทั้งสองมืดบอดถูกลูกหลานตระกูลใหญ่ล้อเลียนรังแกมีเพียงคุณหนูลูกที่เดินผ่านมาใช้ผ้าเช็ดหน้าพันตาให้เขาชีวิตคนเราไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์ทุกอย่างต่อให้ช่วยชีวิตมองไม่เห็นแสงสว่างหากใจสงบนิ่งก็ยังเห็นสรรพสิ่งได้ใจใสสะอาดจึงเห็นสรรพสิ่งเขามองไม่เห็นแต่ในวินาทีนั้นเขาเหมือนเห็นหญิงสวมชุดขาวคนหนึ่งคิ้วตาอ่อนโยนยืนอยู่ข้างกายเขาพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดหวังให้เขาเกิดมาเป็นแม่ทัพแต่เขากลับกลายเป็นคนพิการมีเพียงหญิงคนนั้นที่ยืนอยู่ข้างเขากู้เยี่ยนจะหลุดตาลงหิมะเกาะบนคิ้วข้าเขาปัดออกเบาๆก้มหน้ากระซิบข้างหูข้าอาหลิงถึงบ้านแล้วข้าพาเจ้ากลับบ้านแล้วหิมะตกหนักยิ่งขึ้นลู่เนียนเซวินพลันพูดไม่ออกนางยืนมาอยู่ที่เดิมนานราวกับเย้ยๆตนเองเซวีจวินชิงเจ้าช่างโง่จริงๆคุณหนูหิมะตกหนักแล้วระวังเป็นหวัดนะเจ้าคะเรากลับจวนกันก่อนดีไหมเจ้ากะนางกลับเหมือนไม่รับรู้เพียงเงยหน้ามองหิมะที่ตกลงบนร่างอย่างเย็นชาลำคอมันติดตันเซวีจวินชิงหากเจ้ารู้ว่าคนที่เจ้าปกป้องด้วยชีวิตไม่ใช่หญิงในดวงใจของเจ้าเจ้าจะเสียใจหรือไม่ใช่แล้วปีนั้นที่วัดต้าเจาะนางไม่อยากไปจึงให้ข้าไปแทนแต่ชื่อที่เขียนในรายชื่อด้านในยังคงเป็นลู่เนียนเซเวียนเซวีจวินชิงคนที่เขาหลงรักไม่ใช่นางแต่เป็นข้าคนที่เขาปกป้องด้วยชีวิตเพียงเพื่อขอรอยยิ้มจากหญิงในใจก็คือข้าในใจลู่เนียนเซเวียนเกิดความเศร้าที่อธิบายไม่ถูกนางไม่เคยหวั่นไหวต่อเซวีจวินชิงนางไม่ควรเสียใจด้วยซ้ำแต่ไม่รู้เพราะเหตุใดขอบตากลับแสบร้อนขึ้นมาทางจวนกู้เยี่ยนจือวางข้าลงบนเตียงเขานั่งข้างกายข้ากุมมือข้าไว้แน่นเหมือนข้าเพียงแค่นอนหลับเขาพึมพำมาทั้งคืนแล้วจู่ๆเขาก็นึกถึงคดีหนึ่งที่เพิ่งไต่สวนไม่กี่วันก่อนซวงหลิงเจ้ารู้ไหมก่อนหน้านี้ไม่นานข้าตัดสินคดีฆ่าภรรยาคดีหนึ่งชายคนนั้นเลี้ยงเมียลับไว้นอกบ้าน3 คนแต่เคยให้สัญญากับภรรยาเอกว่าจะมีเพียงนางตลอดชีวิตภรรยาจึงไปเอาเรื่องกับเขาบอกว่าจะบดกระดูกเมียลับทั้ง3ให้เป็นผุยผงชายคนนั้นร้อนใจถึงขั้นฆ่าภรรยาตรงนั้นแล้วภายหลังก็เจ็บปวดอย่างยิ่งตอนตัดสินคดีนั้นจู่ๆข้าก็นึกถึงเจ้าหากเจ้าเป็นภรรยาของชายคนนั้นเจ้าจะทำอย่างไรข้าคิดว่า
เจ้าคงแอบอยากกับข้าเงียบๆแล้วหายไปจากโลกของข้าอย่างสิ้นเชิงอาหลิงทำอย่างไรดีข้าสูญเสียเจ้าไปตลอดกาลจริงๆแล้วหากเป็นเช่นนั้นตอนนั้นเขาคงไม่มีวันปล่อยมือข้าแม้เพียงชั่วครู่ก็ไม่ปล่อยเขาถึงกับคิดจริงๆว่าข้าไม่รักเขาแล้วถึงกับคิดจะปล่อยข้าให้เป็นอิสระจริงๆเขาเคยรับปากว่าจะให้ข้าสมปรารถนาทุกอย่างเขาจ้องข้าที่นอนอยู่บนเตียงครั้งแล้วครั้งเล่าหัวใจเหมือนถูกฉีกออกเจ็บจนหายใจไม่ออกเขาหลับตาลงอย่างยากลำบากอาหลิงเอ๋ยจากนี้จะให้ข้าลืมเจ้าอย่างไรพอหลับตาก็เห็นแต่ภาพเจ้าเห็นภาพทุกวันเกิดของเขาข้าลงครัวเองทำขนมอายุยืนให้เขาเตรียมบะหมี่อายุยืนให้เขาเห็นภาพตอนข้าเห็นกระท่อมไผ่เล็กนั้นดีใจจนพุ่งเข้ากอดเขาบอกว่าถ้าวันหน้าได้มาอยู่ที่กระท่อมนี้ข้าจะปลูกดอกไม้ปลูกผักดวงตาคู่นั้นเต็มไปด้วยแสงดาวแห่งความหวังเห็นภาพตอนเขาบาดเจ็บจากสนามรบข้าช่วยอาบน้ำให้พอเห็นแผลน่ากลัวบนร่างเขาข้าก็ร้องให้จนตาบวมแดงบอกว่าอยากเจ็บแทนเขาเหลือเกินเขาจะลืมคนที่เขารักลึกซึ้งมาหลายปีได้อย่างไรชีวิตที่เหลือจากนี้เขาจะบดขยี้ความทรงจำเหล่านี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าได้อย่างไรแล้วก็คิดถึงมันครั้งแล้วครั้งเล่ากู้เย็นจือฝังข้าด้วยมือตนเองใช้ขบวนแดง10 ลี้ที่เคยสัญญากับข้าเพราะมงกุฎหงส์ผ้าคลุมแดงเป็นทั้งงานมงคลและงานศพเขาแต่งภรรยาของเขาใหม่อีกครั้งป้ายหลุมศพก็เป็นเขาที่สลักเองเขายังปลูกต้นผีผาเต็มลานบ้านข้าชอบกินผีผาหากวันหนึ่งข้ากลับมาเห็นผีผาเต็มสวนเช่นนี้ก็คงมีสักลูกที่ทำให้ดีใจได้วันที่ 7หลังข้าถูกฝังกู้เสียงมาเขามองกู้เย็นจือด้วยสายตาเย็นชากู้เย็นจือเจ้าก่อเรื่องมามากพอแล้วควรกลับเข้าตระกูลเสียทีกู้เย็นจือนั่งอยู่ตำแหน่งประธานในห้องโถงข้อนิ้วซีดขาวบีบถ้วยชาแน่นดังแกรกถ้วยแตกกระจายเต็มพื้นเขาเงยหน้ามองกู้เสียงชายตรงหน้าแก่ชราหลังค่อมพูดไม่กี่คำก็ไอไม่หยุดกู้เสียงท่านล้อเล่นหรือตั้งแต่10 ปีก่อนที่ท่านฆ่าแม่ข้าด้วยมือตัวเองข้าก็ตัดขาดพ่อลูกกับท่านแล้วจะให้กลับเข้าตระกูลอะไรอีกเขาไม่มีวันลืมภาพมารดาตายอย่างเย็นเยียบตรงหน้าเขากู้เสียงเป็นคนวางยานางด้วยมือตนเองจึงทำให้มารดาตายอย่างน่าอนาถกู้เสียงเงียบไปครู่ใหญ่นานแล้วจึงถอนใจกู้เยี่ยนจือตอนนั้นข้ามีเหตุจำเป็นอะไรเพราะนางว่านซื่อกุมความลับฐานะที่แท้จริงของท่านไว้ท่านเป็นบุตรของขุนนางกบฏหากฐานะนี้ถูกเปิดโปงท่านกลัวตำแหน่งอัครเสพดีหลุดมือจึงปล่อยให้นางว่านซื่อบงการฆ่าแม่ข้าแล้วยกนางว่านซื่อขึ้นเป็นภรรยาเอกตอนนี้ท่านยังวางยาพิษเรื้อรังให้เมียลับคนนั้นเอาความลับลงไปด้วยแล้วยังคิดให้ข้ากลับเข้าตระกูลกู้เสียงแผนของท่านช่างคำนวณได้งามเหลือเกินสีหน้ากู้เสียงค่อยๆเย็นลงเรื่องเหล่านี้เป็นความลับถูกเมียลับคนนั้นเอาลงไปนานแล้วเขาคิดว่าไม่มีใครรู้แต่สุดท้ายบุตรชายแท้ๆก็สืบพบจนได้กู้เสียงเป็นบุตรของขุนนางกบฏจริงแต่เขาใช้ฐานะสามัญชนอ่านหนังสืออย่างยากลำบากไต่เต้าขึ้นจนถึงตำแหน่งอัครเสนาบดีตระกูลกู้ไม่ควรถูกตัดขาดเพียงเท่านี้หรือเขาต้องยอมให้คนสกุลกู้กว่า70 ชีวิตต้องพลอยตายไปด้วยเพราะฐานะที่แท้จริงของเขาระหว่าง70 กว่าชีวิตกับชีวิตเดียวเขาไม่มีทางเลือกต้องส่งภรรยาผู้ร่วมทุกข์ร่วมสุขไปตายด้วยมือตนเองความเจ็บนั้นพูดไม่ออกแต่หากเป็นกู้เยี่ยนจือเขาจะเลือกอย่างไรหลายปีนี้กู้เสียงวางยาทำให้เมียลับคนนั้นมีลูกไม่ได้มามากมายดังนั้นเขาจะมีบุตรชายเพียง2 คนบุตรชายคนโตเฉวินอินบาดเจ็บที่สนามม้าขาทั้ง 2พิการไม่อาจแบกตระกูลกู้ไว้ได้เขาไม่ผิดต่อตระกูลกู้ทั้งตระกูลผู้เดียวที่เขาติดค้างคือภรรยาผู้ร่วมทุกข์ร่วมสุขแต่กู้เยี่ยนจือกลับมีใบหน้าคล้ายภรรยาคนนั้น7-8 ส่วนเขาจึงทำได้เพียงชดเชยความผิดนั้นให้กับเขากู้เสียงเชื่อว่าไม่รู้ว่ากู้เยี่ยนจือวางข้าไม่ลงแต่เขาไม่อยากให้กู้เยี่ยนจือไปยุ่งกับนางขุนนั้นจริงๆเรื่องของสกุลลู่ไม่ใช่แค่แอบคบสนมในบางอย่างที่เห็นพลาดเพียงนิดกู้เยี่ยนจืออาจเสียชีวิตแม้แต่ตระกูลกู้ทั้งตระกูลก็อาจถูกลากลงไปเขาทนมองกู้เยี่ยนจือไปตายไม่ได้ตอนนี้ร่างกายกู้เสียงใกล้สิ้นแล้วเขาต้องฝากตระกูลกู้ไว้กับบุตรชายจึงทำได้เพียงให้เขากลับเข้าตระกูลแต่กู้เยี่ยนจือยังคงไม่ยอมเดิมกู้เสียงคิดใช้สตรีสกุลลู่มาบีบเขาเพราะนั่นคือสิ่งที่ข้าก่อนตายยอมใช้ชีวิตปกป้องแต่พอเห็นเขาโศกเศร้าถึงเพียงนี้เขาก็คิดได้ในที่สุดเขา
เขาไม่อาจให้แม่ของกู้เยี่ยนจือตายเพื่อตระกูลกู้แล้วและยังให้เลือดเนื้อเพียงหนึ่งเดียวของนางฝืนใจเพื่อคนทั้งตระกูลกู้อีกเขาถอนใจยาวหนักหน่วงสุดท้ายก็หันหลังจากไปกู้ซิงเพิ่งจากไปหลิวหมิงคนสนิทของกู้เยี่ยนจือก็เข้ามารายงานใต้เท้ากู้คนสกุลเซวี2 คนที่เสนอพิธีแต่งงานวิญญาณถูกพิจารณาแล้วตอนนี้เหลือเพียงคนสกุลลู่ที่เสนอให้หูหยินแต่งแทนจะให้ข้าน้อยลงมือหมายขอรับกู้เยี่ยนจือนั่งสูงดวงตาเย็นใสมีเพียงสีหน้าที่แตกสลายอย่างสิ้นหวังเขาเขย่าถ้วยชาเบาๆยังคงดูเป็นคุณชายสูงศักดิ์ที่วางแผนทุกอย่างไว้ในมือเขาพูดเบาๆคนที่ควรฆ่าแต่ทันใดนั้นก็เห็นหลิวหมิงลังเลแล้วยื่นจดหมายฉบับหนึ่งให้ใต้เท้าอีกอย่างข้าน้อยสืบสกุลลู่อีกครั้งเชิญท่านตรวจดูนี่คือความจริงที่สกุลลู่ทั้งตระกูลถูกเนรเทศและเป็นความจริงที่หูหยินยอมหย่าเพื่อไม่ให้ลากท่านเดือดร้อนกู้เยี่ยนจือรับจดหมายมาข้อความที่เขียนอยู่บนนั้นคือจดหมายโต้ตอบระหว่างใต้เท้าลู่กับพระสนมซูเฟยที่แท้ใต้เท้าลู่เป็นขุนนางผู้เที่ยงธรรมตอนรัชทายาทอายุ12เคยล่วงเกินถึง4นางคือบุตรีของเฉินเย่หลินขุนนางตรวจการจากนั้นเขาจึงยื่นฎีการร้องเรียนต่อราชสำนักตลอดมาแต่สิ่งที่ได้รับกลับเป็นการรักษาหน้าราชวงศ์สกุลเฉินถูกตราหน้าเป็นกบฏทั้งตระกูลถูกเนรเทศส่วนรัชทายาทเพียงถูกกักบริเวณ3 เดือนสกุลเฉินเหลือเพียงบุตรีอนุที่ไม่ได้บันทึกชื่อไว้สามีนางป่วยตายแต่นางตั้งครรภ์แล้วภายหลังเพื่อทวงความยุติธรรมนางจึงเข้าวังหลวงเพียงลำพังหลายปีมานี้ใต้เท้าลู่กับซูเฟยรวบรวมหลักฐานที่ราชทายาททำร้ายสตรีมาตลอดใต้เท้าลู่คิดว่าความผิดใหญ่หลวงย่อมถูกเปิดโปงได้ไม่คิดว่าสุดท้ายสิ่งที่ได้รับคือชายทั้งตระกูลถูกเนรเทศก่อนซูเฟยเข้าวังเคยให้กำเนิดบุตรีคนเล็กเลี้ยงไว้ที่ไร่นอกเมืองบุตรีคนนั้นก็คือลู่เนียนเซเวียนภายหลังฐานะซูเฟยถูกองค์รัชทายาทสงสัยซูเฟยจึงฝากลู่เนียนเซเวียนไว้กับใต้เท้าลู่เหตุผลที่ข้ายอมแต่งกับคนตายแทนลู่เนียนเซเวียนก็เพราะรู้สึกผิดในจดหมายมีฉบับหนึ่งเป็นจดหมายที่ข้าทิ้งไว้ให้หูหยินผู้เท่าสกุลลู่ทัญญาเป็นข้าที่แย่งชีวิตของเนียนเซเวียนมา16 ปีบัดนี้ข้าจะแต่งกับคนตายแทนนางข้าไม่มีคำตอบว่าใดๆขอให้ทัญญาสุขภาพแข็งแรงอายุยืน100 ปีลู่เนียนเซเวียนอยู่ที่ไร่ลำบากมากถูกเหยียดหยามสารพัดกินไม่อิ่มและทั้งหมดนั้นข้าคิดว่ามันควรเป็นสิ่งที่ข้าต้องแบกรับเองดังนั้นข้าจึงโทษตัวเองวันแล้ววันเล่าดังนั้นข้าถึงอยากตายแทนลู่เนียนเซเวียนลู่ซวงหลิงที่ดีถึงเพียงนั้นหากสืบพบเรื่องเหล่านี้เร็วกว่านี้หากเขาละเอียดรอบคอบกว่านี้หากเขาสังเกตเห็นความผิดปกติเหล่านี้นั่นแปลว่านางคงไม่ตายใช่ไหมกู้เยี่ยนจะถือหลักฐานไว้และไปสกุลลู่เพียงลำพังที่โถงหน้าสกุลลู่หูหยินผู้เท่าลู่ออกมาต้อนรับนางถือไม้เท้าใบหน้าเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าและยังมีความตำหนิต่อกู้เยี่ยนจือใต้เท้ากู้เห็นว่าสกุลลู่ไม่มีบุรุษจึงกล้าพาศพสตรีสกุลข้าไปอย่างเปิดเผยวันนี้มาสกุลลู่มีธุระอันใดอีกกู้เยี่ยนจือให้หลิวหมิงนำหลักฐานที่รวบรวมได้ส่งขึ้นไปแล้วพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาหากหูหยินผู้เท่าลู่รู้ว่าลู่ซงหลิงคือบุตรเอกตัวจริงไม่ทราบว่าวันนี้ท่านจะเสียใจกับเรื่องที่ผ่านมาไหมก่อนมากู้เยี่ยนจือสืบรู้แล้วผิดเรื้อรังในร่างข้าเป็นหูหยินลู่ที่วางยาเขารู้ว่าเหตุที่ใต้เท้าลู่ปิดบังทุกคนในสกุลลู่สร้างเรื่องฐานะของข้าให้เป็นคุณหนูปลอมที่ถูกสลับตัวก็เพราะเขาเตรียมให้ข้าตายแทนลู่เนียนเซวีนไว้แล้วเขาอยากรักษาสายเลือดเดียวของสหายสนิทแต่ข้าผิดอะไรทำไมต้องตายแทนนางโดยไร้เหตุผลชั่วชีวิตพวกเขายอมเดิมพันด้วยชีวิตทั้งตระกูลเพื่อทวงความยุติธรรมแต่เหตุใดพอเป็นสายเลือดของตนเองกลับไม่ต้องการความยุติธรรมแล้วเขาไม่เข้าใจดังนั้นเขาจึงคิดไว้แล้วความจริงนี้เขาต้องมอบให้สกุลลู่เขาต้องให้พวกเขารู้ว่าพวกเขาบีบสายเลือดสกุลลู่ให้ตายด้วยมือตนเองให้พวกเขาเสียใจไปตลอดชีวิตหูหยินลู่ก็เดินมายืนข้างหูหยินผู้เฒ่าอ่านหลักฐานที่ละแผ่นจนจบจากนั้นทั้งร่างก็สั่นไม่หยุดน้ำตาร่วงลงมาเราถูกความโศกใหญ่หลวงปกคลุมเสียงแหบพร่าพูดไม่ออกสักคำเจ้าหมายความว่าอาหลิงต่างหากคือลูกสาวของข้านางแค้นสามีที่เพื่อรักษาสายเลือดสหายถึงกับหลอกนางด้วยนางเสียใจที่ส่งลูกสาวแท้ๆไปสู่ทางตายด้วยมือตนเองร่างหูหยินลู่เหมือนถูกเข็มนับไม่ถ้วนทิ่มแทงความหนาวลึกถึงกระดูกแล่นทั่วร่างชั่วพริบตาเลือดเหมือนจะแข็งตัวใต้เท้ากู้มีความสามารถล้นฟ้า
เหตุใดต้องปลอมหลักฐานเหล่านี้มาหลอกหญิงชราเนี่ยเซวินต่างหากคือบุตรีเอกของสกุลลู่อาหลิงเป็นลูกของเมียลับนอกเหนือจากนี้สิ่งที่ใต้เท้ากู้พูดหญิงชราไม่รู้เรื่องและไม่มีวันยอมรับผู้หญิงผู้ทะลุกับผู้หญิงลู่เห็นหลักฐานแล้วย่อมรู้ชัดว่าเรื่องนี้จริงหรือเท็จแต่ผู้หญิงผู้ทะลุยอมรับไม่ได้หากยอมรับเรื่องนี้ก็เท่ากับสกุลลู่หลอกลวงฮ่องเต้ซึ่งเป็นสกุลลู่สักคนก็รักษาไว้ไม่ได้ผู้หญิงผู้ทะลุไม่ต้องกังวลแล้วหลักฐานเหล่านี้หายไปพร้อมกับความตายของซวงหลิงแล้วพวกท่านควรดีใจแม้หลายปีมานี้ซวงหลิงไม่เคยได้รับความรักจากครอบครัวแต่ก่อนตายคนที่นางห่วงที่สุดยังเป็นพวกท่านน้ำเสียงเขายิ่งเย็นเศร้าตั้งแต่ข้าจากไปเขาก็ไม่สนใจสิ่งใดอีกอะไรคือสตรีสกุลลู่ตายก็ตายไปเกี่ยวอะไรกับเขาแต่เขากลัวว่าข้าจะโทษเขาบุญคุณความแค้นระหว่างข้ากับสกุลลู่สิ้นสุดเพียงเท่านี้นับจากนี้ไปข้ากู้เย็นจือไม่มีสิ่งใดเกี่ยวข้องกับสกุลลู่อีกนี่เมื่อเป็นความปรารถนาของข้าเขาก็ยอมทำตามใจข้านางเป็นลูกสาวแท้ๆของข้าแล้วข้าทำอะไรกับนางลงไปนางจำได้ว่าข้าชอบกินผีผาจึงตั้งใจปลูกต้นผีผาย่ำผลผีผาออกเต็มต้นข้ามักดีใจกระโดดโลดเต้นอ้อนขอให้นางเด็ดให้แต่ต่อมาลู่เนียนเซเวียนกลับมาบอกว่าแพ้ผีผาสกุลลู่จะไม่เหลือต้นผีผาไว้แม้แต่ต้นเดียวพอนึกถึงตอนข้าตัดสินใจเองนางก็มีแต่โทษข้าหากเจ้าไม่แต่งกับคนไร้ประโยชน์เช่นนั้นจะปกป้องพ่อเจ้าไม่ได้หรือหากข้าไม่อยากจะให้เขาตายไปกับข้าหรือท่านแม่ข้าขอแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวโปรดทำตามใจข้าเถอะนางนึกถึงตอนที่วางยาพิษเรื้อรังในขนมส่งตัวให้ข้ามองนางอย่างเจ็บปวดน้ำตานองหน้าแต่ก็กินจนหมดทีละคำท่านแม่ข้าไม่ได้กินขนมที่ท่านทำเองมานานมากแล้วอร่อยมากข้าชอบมากน้ำตาปนกับขนมทั้งขมทั้งฝาดจะอร่อยได้อย่างไรแต่ตอนนั้นนางเพียงดุด่าเสียงเย็นลู่ซวงหลิงจะโทษก็โทษแม่ที่เป็นอนุของเจ้าทำให้เนียนเซวินของข้าทนทุกข์มากมายวันนี้ชดใช้ด้วยชีวิตเจ้าถือว่าข้าเมตตาเจ้าแล้วเกี้ยวหลังหนึ่งออกจากประตูหลังนางไม่เคยมองข้าเลยสักครั้งแม้แต่ครั้งเดียวนี่คือลูกสาวแท้ๆของนางนี่คือลูกที่นางตั้งท้อง10 เดือนคนทุกคลอดออกมาเคยสาบานว่าจะประคองไว้ในฝ่ามือเลี้ยงดูดั่งแก้วตาดวงใจนางทำกับลูกสาวของตนเช่นนี้ได้อย่างไรจนแผ่นหลังของกู้เยี่ยนจือหายลับทางระเบียงนางก็ทนไม่ไหวร้องให้โฮออกมาผู้หญิงผู้ทะลุมองผู้หญิงลูกที่เจ็บปวดเช่นนั้นก็รู้สึกอึดอัดแน่นอกนางให้ความสำคัญกับชาติกำเนิดที่สุดลูกสาวอนุย่อมไม่เข้าตานางแต่หลานสาวที่นางไม่เคยมองดีและไม่เคยชอบคนนั้นสุดท้ายกลับยอมสละชีวิตเพื่อสกุลลู่ที่ไม่เคยดีกับนางผู้หญิงผู้ทะลุตกบ่าผู้หญิงลู่เจ้าต้องจำไว้ลู่ซวงหลิงเป็นเพียงบุตรีอนุเป็นบุตรีอนุที่แต่งออกไปแล้วนางถึงขั้นไม่อาจตั้งป้ายวิญญาณในสกุลลู่ให้ข้าได้หลังจากกู้เยี่ยนจือกลับจากสกุลลู่สถานที่ที่เขาไปบ่อยที่สุดก็คือวัดต้าเจาะทุกครั้งที่ไปเขาจะยืนใต้ต้นไม้อธิษฐานแขวนแถบคำอธิษฐานที่ยังไม่ได้แขวนจนเต็มขอให้อาหลิงราบรื่นทุกเรื่องชีวิตสมบูรณ์พร้อมเอน้อยเห็นกู้เยี่ยนจือจึงถามอย่างไม่เข้าใจโยมเหตุใดจึงขอพรข้อเดียวซ้ำๆเพราะข้าไม่ต้องการสิ่งอื่นต่อหน้าพระพุทธองค์เขาไม่เคยโลภมากสิ่งที่ขอมีเพียงเรื่องเดียวขอให้ซวงหลิงราบรื่นทุกเรื่องชีวิตสมบูรณ์พร้อมหากขอชาตินี้ไม่ได้ก็ขอชาติหน้าได้หรือไม่กู้เยี่ยนจือมาทุกครั้งในวันซ่อมสุสานผ่านไป1 ปีเขากลับพบขอทานปีนั้นที่โรงเตรียมที่แท้เขาคือพระศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนกราบไหว้เป็นพระผู้ช่วยผู้คนจากทุกภัยเป็นที่เคารพของประชาชนเขานิ่งอึ้งไปทันทีพระผู้สูงส่งจากวัดต่างๆมารวมตัวกันที่นี่ทำพิธีสักการะพระพุทธเมื่อพิธีจบลงกู้เยี่ยนจือจึงเดินเข้าไปหาขวางหน้าพระศักดิ์สิทธิ์ไว้เจ้าอาวาสวัดต้าเจาะขมวดคิ้วไม่พอใจใต้เท้ากู้อย่ารบกวนความสงบของพระศักดิ์สิทธิ์เขาเชิญกู้เยี่ยนจือเข้าไปในห้องปฏิบัติธรรมชงชาให้เขา1 กามีสิ่งใดอยากถามก็ถามเถิดกู้เยี่ยนจือไม่ดื่มชาเพียงจ้องพระศักดิ์สิทธิ์นิ่งในเมื่อท่านเป็นพระศักดิ์สิทธิ์เหตุใดจึงหลอกคน
ก่อนหน้านั้นท่านบอกว่าซวงหลิงจะให้กำเนิดลูกแฝดชายหญิงแต่นางตายแล้วพระศักดิ์สิทธิ์มองเขานิ่งๆแล้วบอกให้เขาดื่มชาอย่างสงบทุกสรรพสิ่งล้วนมีเหตุปัจจัยและล้วนมีวัตสงสารสิ่งที่อาตมาพูดอาจเป็นชาติปางก่อนหรืออาจเป็นชาติหน้าโยมรู้ได้อย่างไรว่าคนที่พบในชาตินี้ไม่เกี่ยวกับอดีตชาติคำพูดของพระศักดิ์สิทธิ์กูเย็นจือไม่เข้าใจเลยเขาดื่มชาร้อนลงไปกำลังจะถามต่อแต่พระศักดิ์สิทธิ์กลับหายไปแล้วเขาถามเจ้าอาวาสวัดต้าเจาะเจ้าอาวาสบอกว่าพระศักดิ์สิทธิ์กลับเขาหิมะแล้วเขาจึงส่งคนไปสืบเรื่องพระรูปนี้ว่ากันว่าเขาตัดสินความเป็นตายได้มองเห็นอนาคตได้คำพูดของพระศักดิ์สิทธิ์เขาไม่เข้าใจแต่ยิ่งอยากขอให้ชาติหน้าได้พบข้าอีกเขาชิงหลงเสวียซานมีบันได11,000 ขั้นต้องกราบทุกก้าวจึงจะได้พบพระศักดิ์สิทธิ์สักครั้งดังนั้นเขาจึงไปเท้าเปล่าบุรุษสูง7 ฉือผู้นั้นกราบทุกก้าวอย่างศรัทธาท่ามกลางน้ำแข็งและหิมะเขาหมดสติไป3 ครั้ง2 เท้าเต็มไปด้วยแผลน้ำค้างแข็งแต่ก็ยังเดินขึ้นไปทีละก้าวผู้ศรัทธาที่ล้มเลิกกลางทางเห็นเขาต่างพากันทอดถอนใจชายผู้นี้ขอสิ่งใดกันแน่ถึงไม่สนชีวิตก็ยังต้องพบพระศักดิ์สิทธิ์ให้ได้ชายเช่นนี้หาได้ยากในโลกหากโลกนี้มีเทพและพระพุทธจริงเขายินดีใช้ชีวิตที่เหลือแลกให้ข้าได้มีชีวิตอีกครั้งพระศักดิ์สิทธิ์ผู้ได้รับชะตาจากสวรรค์เขาขอเพียงสิ่งเดียวต่อให้จากนี้เป็นหรือตายอย่างโดดเดี่ยวเขาก็ไม่เสียใจเมื่อเดินถึงยอดเขาชิงหลงเสวียซานในม่านหมอกขาวโพลนวัดแห่งหนึ่งปรากฏเรือนรางผู้ที่ขึ้นมาขอล้วนบอกว่าพระศักดิ์สิทธิ์เป็นเรื่องโกหกไม่เคยเห็นวัดเลยมีเพียงกู้เยี่ยนจือที่กราบทุกก้าวจนมาถึงวัดแล้วผลักประตูเข้าไปผู้คนรอบข้างต่างตกตะลึงเหตุใดชายผู้นั้นเดินไปถึงหายลับในหมอกขาวตรงนั้นกู้เยี่ยนจือผลักประตูวัดเปิดออกเห็นพระศักดิ์สิทธิ์มองเขาแล้วถอนหายใจยาวสิ่งที่เจ้าขอไม่อาจสมปรารถนาแต่เห็นว่าเจ้ามีความยึดมั่นถึงเพียงนี้อาตมาจะให้เจ้ามองอดีตชาติของตนสักครั้งควันถูกปล่อยเอาอิ่งไม่เคยมีสักช่วงที่กู้เยี่ยนจือสงบเช่นนี้เขาเหมือนฝันไปนี่ฝันคือปีเฉาหยางที่18เขาเป็นรัชทายาทต้าเจาะส่วนข้าเป็นองค์หญิงต้าเจาะเรา2 คนนี้ได้เกิดจากมารดาเดียวกันแต่สนิทกันยิ่งนักเวลานั้นต้าเจาะกำลังมีศึกสงครามกู้เยี่ยนจือในฐานะรัชทายาทมักต้องนำทัพออกรบดังนั้นข้าจึงเฝ้ารออยู่บนกำแพงเมืองวันแล้ววันเล่าประโยคที่ข้าพูดบ่อยที่สุดคือเสด็จพี่จะกลับเมื่อไรนางกำนันบอกข้าซ้ำแล้วซ้ำเล่าองค์หญิงสงครามยังไม่สงบรัชทายาทคงกลับราชสำนักยากรอข่าวชัยชนะกลับมาองค์หญิงก็จะได้รอพบรัชทายาทแล้วสิ่งที่ข้าทำบ่อยที่สุดก็คืออธิษฐานให้กู้เยี่ยนจือรอเขากลับมาพร้อมชัยชนะใหญ่เสด็จพี่กู้เยี่ยนจือของข้ารบไม่เคยแพ้ทุกคนล้วนเชื่อว่าเขาไม่มีวันพ่ายมีเพียงข้าที่มักเป็นห่วงฝันร้ายทุกคืนผู้คนสนใจเพียงว่ากู้เยี่ยนจือชนะศึกใดมีเพียงข้าที่เคยเห็นรอยแผลน่ากลัวบนร่างเขาเพราะกลัวสูญเสียจึงยิ่งกังวลคนที่อยู่ในสนามรบคือญาติของข้าและคือคนที่ข้าใส่ใจฤดูหนาวปีเฉาหยางที่18สบาหาชายหนุ่มเก่งๆมาให้ข้าหลายคนตรัสว่าข้าถึงวัยควรออกเรือนแล้วข้าร้องให้ทั้งคืนรัชทายาทเป็นเสด็จพี่ของเจ้าจะเอาแต่เกาะติดเสด็จพี่ทุกวันได้อย่างไรบุตรชายสกุลชุยผู้เปี่ยมความสามารถขุนนางบุญผู้มีศักดิ์ศรีสูงส่งจอมหมวนที่มาจากตระกูลสามัญแต่กลับไม่มีแม่ทัพเลยสักคนเหตุใดจึงไม่มีแม่ทัพสนามรบไร้ความปราณีข้าเพียงหวังให้อลิงได้คู่ครองที่ดีในชาตินี้แต่ข้าไม่แม้แต่มองสักคนวันนี้บุรุษที่ฝ่าบาทเลือกให้ล้วนมีรูปโฉมและชาติตระกูลยอดเยี่ยมเหตุใดองค์หญิงไม่มองแม้สักคนข้านอนบนเตียงแล้วหันตัวหนีข้าไม่ได้ตอบนางบุรุษในโลกนี้สำหรับข้ามีเพียง2 ประเภทเสด็จพี่และคนอื่นพอถึงช่วงสิ้นปีข่าวชัยชนะส่งถึงเมืองหลวงข้าก็ดีใจแทบกระโดดเสด็จพี่ไม่เคยหลอกข้าทุกครั้งที่เขาออกรบจะหาโครงกลมาให้ข้าคัดลอกครั้งก่อนคือซ่าหมินฟู่ครั้งนี้คือจือสวีฟู่วันนี้ข้าคัดบทฟู่เสร็จพอดีข่าวชัยของเสด็จพี่ก็มาถึงเมืองหลวงแล้วข้าคลุมเสื้อใหญ่สีชมพูแล้วให้สาวเชตตี้จือจัดแต่งชุดให้ข้า
นี่แหละเทพสงครามแห่งต้าเจาะของเราชายในฝันของคุณหนูเมืองหลวงนับไม่ถ้วนน่าเสียดายจริงๆฝ่าบาทพระราชทานสมรสให้เขาแล้วเป็นบุตรีเอกอักรสนาบดีผู้สูงศักดิ์ทั้งสองช่างเหมาะสมกันจริงๆข้าได้ยินเช่นนั้นในใจก็ทั้งเปรี้ยวทั้งฝาดตอนเสด็จพี่เข้าเมืองข้าเหมือนประชดไม่ได้ไปรับเขาคนที่ไปรับคือสวีเจียวเจียวทั้งสองสนทนากันอย่างสนุกที่ประตูเมืองใจข้าเหมือนถูกจิกแทงเจ็บหน่วงจนบอกไม่ถูกองค์หญิงไม่ไปรับราชทายาทหรือเพคะข้าหันหลังไม่ไปข้าลงจากกำแพงเมืองก็เห็นกู้เยี่ยนจือนั่งสูงบนหลังม้าคล้ายกำลังรอข้าโกรธไม่ยอมเรียกเขาว่าเสด็จพี่เขายิ้มคล้ายไม่ยิ้มใบหน้าสูงสักเย็นชาดูซูบลงกว่าเดิมและเข้มขรึมยิ่งขึ้นอาหลิงเสด็จพี่กลับมาแล้วข้าจะพาเจ้ากลับวังพูดจบเขาก็ดึงข้าขึ้นหลังม้าอกของเขาแนบอยู่กับแผ่นหลังข้าร้อนเผาเหลือเกินข้าไม่รู้ตัวเลยว่าเหมือนมีสุรากำลังหล่อเลี้ยงหัวใจท่านกำลังจะแต่งงานแล้วไม่อยากหันกลับไปมองข้ากัดริมฝีปากหัวใจเหมือนถูกแทงทุกคนในวังลือกันว่าเสด็จพ่อพระราชทานสมรสให้ท่านแล้วเหตุใดคนทั้งโลกรู้แต่มีเพียงข้าที่ไม่รู้หิมะฤดูหนาวโปรยปลายลงมาเราตกลงกลางใจข้าผ่านไปครู่ใหญ่เขาจึงเอ่ยเราทรงหลิงออกเรือนก่อนเสด็จพี่ค่อยแต่งเสียงเขาเหมือนเม็ดทรายที่ถูกขัดจนเรียบแผ่วเบาและจางนักก่อนสิ้นปีบุตรีอักเสนาบดีแต่งงานไปแล้วกับบุตรชายคนโตสายตรงของสกุลชุยแห่งชินเหอข้าไม่รู้ว่าเรื่องนี้มีกู้เยี่ยนจะอยู่เบื้องหลังหรือไม่ข้ารู้เพียงว่าดีใจเสด็จพี่ไม่ต้องแต่งแล้ววันนั้นบุตรีเอกอักรสนาบดีแต่งงานข้าไปด้วยมอบกำไลหยกมรกตที่ข้ารักที่สุดให้นางองค์หญิงหม่อมฉันมีเรื่องสงสัยในเมืองหลวงมีบุรุษมากมายเหตุใดองค์หญิงไม่ยอมแต่งข้านิ่งไปนานมากกว่าจะพูดว่าข้ายังไม่อยากแต่งงานหญิงผู้นั้นให้บ่าวถอยออกไปแล้วถามอีกว่าองค์หญิงไม่อยากแต่งหรือคนที่อยากแต่งด้วยแต่งไม่ได้ข้าเงียบไปไม่รู้ควรตอบอย่างไรตกลงไม่อยากแต่งหรือคนที่อยากแต่งด้วยแต่งไม่ได้หลายปีมานี้ข้าไม่กล้าพูดถึงเรื่องนี้ยิ่งไม่กล้าคิดเพ้อฝันใดๆข้ากลัวว่าวันหนึ่งหากตนเผลอใจความคิดต้องห้ามนั้นจะทำให้ข้าพินาศเขาคือเสด็จพี่ของข้าและเป็นได้เพียงเสด็จพี่ของข้าเท่านั้นองค์หญิงหม่อมฉันก็มีคนที่อยากแต่งแต่แต่งไม่ได้วันนี้ความปรารถนาของหม่อมฉันพังทลายแล้วขอให้องค์หญิงสมปรารถนาข้ารู้สึกเหมือนถูกนางมองทะลุต่อหน้าวันนั้นเมื่อกลับวังก็เป็นวันเกิดของข้าเสด็จพ่อตรัสว่าฤดูใบไม้ผลิปีหน้าจะหาคู่ครองที่ดีให้เจ้าข้าดูแล้วจองหวนผู้นั้นก็ไม่เลวทรงหลิงคิดว่าอย่างไรข้าไม่พูดอะไรทันทีในดวงตาของคู่นั้นมีแววน้ำตาเลือนรางเสด็จพี่ก็คิดว่าทรงหลิงควรแต่งงานแล้วหรือกู้เย็นจือนิ่งอึ้งไปชั่วครู่หลายวันก่อนข้าไปงานแต่งที่จวนอัครเสนาบดีคุณหนูสวีถามข้าองค์หญิงไม่อยากแต่งงานหรือคนที่อยากแต่งด้วยแต่งไม่ได้เสด็จพี่รู้ไหมว่าข้าตอบอย่างไรใต้แสงเทียนเห็นสีหน้าข้านิ่งเฉยเลือนรางกู้เยี่ยนจือกำจอกไว้นิ่งเงียบอยู่นานเขาคงกลัวว่าหากฟังคำตอบนี้เขาจะไม่อยากให้ข้าแต่งงานแล้วอาหลิงองค์หญิงที่อายุน้อยกว่าเจ้า3 ปียังแต่งงานแล้วเจ้าจะไม่แต่งไปทั้งชีวิตไม่ได้ตอนนั้นข้าไม่ได้ตอบนางเพราะคนที่ข้าอยากแต่งด้วยข้าแต่งไม่ได้เสด็จพี่ข้าเติบโตในวังหลวงและอยากถูกขังอยู่ในวังหลวงเท่านั้นฝ่าบาทองค์หญิงยังไม่ยอมแต่งงานหรือพะยะค่ะกู้เยี่ยนจือดื่มสุราจอกแล้วจอกเล่าผ่านไปครู่ใหญ่ในที่สุดเขาก็เอ่ยไม่อยากแต่งก็ไม่ต้องแต่งกู้เยี่ยนจะเป็นคนเก่งเพียงใดอ่านใจคนได้ทะลุโปร่งจะไม่เห็นความรู้สึกของน้องสาวได้อย่างไรเขาคิดชัดแล้วหากข้าไม่อยากแต่งก็ไม่ต้องแต่งเขาจะขัดราชองค์การเพื่อข้าแล้วอย่างไรเล่าฝ่าบาททรงทราบหรือไม่ลมหิมะหลังจากวันนี้จะยิ่งโหมแรงขึ้นกู้เยี่ยนจะคิดว่าชั่วชีวิตนี้เขาปกป้องราษฎรนับหมื่นนับแสนวันนี้เขาก็อยากปกป้องน้องสาวของตน
ให้ข้าสมปรารถนาทุกอย่างวันนั้นราชทายาทผู้มีความดีความชอบมาโดยตลอดขัดราชองค์การ2 ฉบับฉบับหนึ่งคือราชองค์การแต่งงานที่ขัดแทนน้องสาวอีกฉบับคือของตนเองก็เป็นราชองค์การแต่งงานเช่นกันฝ่าบาทเรื่องหนักนับแต่นั้นขุนนางโกรธการมากมายยื่นฎีกากล่าวหาว่าราชทายาทกับองค์หญิงมีสัมพันธ์ผิดธรรมเนียมเป็นความอัปยศของราชวงศ์ถ้อยคำในท้องพระโรงยิ่งรุนแรงขึ้นต่อมาชายแดนเกิดศึกใหญ่กู้เยี่ยนจือรีบนำทัพออกไปก่อนออกรบเขาพูดกับข้าเพียงประโยคเดียวอาหลิงไม่ต้องรอเสด็จพี่คืนนั้นก่อนเขาจะไปพระสนมเจ้ายกสุรามาดื่มกับข้าพระสนมเจ้าคือมารดาแท้ๆของข้าและเป็นสหายสนิทของฮองเฮาขณะฤทธิ์สุรากำลังแรงพระสนมเจ้าวางจอกลงชี้ไปทางที่กู้เยี่ยนจือควบม้าจากไปอาหลิงแม่มาคิดอยู่เสมอว่าแม่ทำผิดไปหรือไม่ตอนข้าอายุ12เมื่อรู้ใจตนเองต่อเสด็จพี่เป็นครั้งแรกข้ากินไม่ได้นอนไม่หลับข้ารู้สึกว่าตนเป็นหญิงที่หลงรักพี่ชายข้าจะหลงรักพี่ชายของตัวเองได้อย่างไรพระสนมเจ้ารู้เรื่องจึงบอกฐานะที่แท้จริงของกู้เยี่ยนจือกับข้าปีที่ต้าเจ้าก่อตั้งแคว้นฮองเฮาเคยถูกทหารศัตรูจับตัวไปภายหลังตั้งครรภ์บุตรของหัวหน้าศัตรูกู้เยี่ยนจือคือบุตรของฮองเฮากับศัตรูผู้นั้นตอนนั้นข้าจึงรู้ข้ากับกู้เยี่ยนจือไม่มีทางเป็นไปได้หากฐานะของเขาถูกผู้คนรู้เขาจะไม่ใช่องค์ชายสูงศักดิ์แห่งต้าเจาะอีกต่อไปเขาจะถูกตรึงไว้บนเสาแห่งความอัปยศฐานะของเขาคือยันเรียกความตายดังนั้นข้าพูดไม่ได้สุดท้ายพระสนมเจ้าร้องให้บอกข้าแม่รู้ว่าคนที่เจ้าอยากแต่งด้วยแต่งไม่ได้แต่ตอนนี้เพื่อเสด็จพี่ของเจ้าจำเป็นต้องแต่งหากเจ้าไม่แต่งเขาก็จะไม่แต่งไปทั้งชีวิตฝ่าบาทไม่มีวันมอบต้าเจาะให้กับองค์ชายที่ไม่สมรสแล้วองค์ชายที่กุมกำลังทหารหนักไว้ในมือหากไม่ได้ครองบัลลังก์จุดจบจะเป็นอย่างไรเจ้าควรรู้ดีความหมายของเสด็จแม่คือหากข้าไม่แต่งก็จะทำให้เสด็จพี่ตายวันนั้นข้าร้องให้ทั้งคืนตอนอายุ12ข้าก็ร้องให้ทั้งคืนข้ายอมถูกขังอยู่ในวังหลวงแต่ถึงตอนนี้ข้าจึงรู้ความจริงไม่อาจสมบูรณ์พร้อมได้แม้ข้าเตรียมใจยอมแตกสลายดุจหยกแล้วก็ยังมีสิ่งที่ไม่อยากทำแต่จำต้องทำข้าแต่งกับจองหวนข้ายังคัดลอกหลีซือฟู่ที่เสด็จพี่ให้ข้าคัดทุกวันข้าคิดว่าเมื่อคัดหลีซือฟู่จบข่าวชัยของเสด็จพี่ก็ควรส่งกลับเมืองแล้วปีเฉาหยางที่19ข้าคัดหลีซือฟู่ครบ12 รอบฮองเฮาขัดราชองค์การจึงถูกกักในตำแหน่งอีกครั้งปีเฉาหยางที่20ข้าคัดหลีซือฟู่ไป101 รอบเสด็จพี่ยังคงกลับมาไม่ได้ฤดูหนาวปีนั้นจองหวนถอนใจในที่สุดจับมือข้าแล้วพูดว่าองค์หญิงอย่าคัดอีกเลยรัฐยาจะไม่กลับมาแล้วข้าเงยหน้ามองเขาเงียบๆสงบกว่าที่คิดไว้มากไม่กลับมาแล้วหรือกลับมาไม่ได้แล้วจองหวนเงียบไปข้าพยักหน้าเข้าใจแล้วเขาวางในคืนนั้นพระสนมเจ้ารู้ว่าข้ารู้แล้วก็ถอนใจซ้ำแล้วซ้ำเล่าแม่รู้อย่างนี้คงไม่บังคับเจ้าที่แท้หลังเขาขัดราชองค์การฐานะของเขาถูกสาวใช้ข้างกายฮองเฮาเปิดโปงเพียงเพื่อแลกโอกาสออกจากวังสาวใช้คนนั้นไม่รู้ว่าเหตุที่ฮองเฮาเก็บนางไว้ในวังก็เพราะคิดจะเลื่อนให้นางเป็นนางข้าหลวงอยู่แล้วศึกครั้งนั้นไม่ใช่การออกรบแต่เป็นทางประหารที่เขาต้องเดินข้าเจ็บปวดจนพูดไม่ออกสักคำเสด็จพี่ตายอย่างไรถูกขังในคุกน้ำ19 วันถูกเฆี่ยนจนสิ้นแรงแล้วถูกแล่เนื้อตายข้าเจ็บจนพูดไม่ได้กุมอกไว้รู้สึกเหมือนข้าก็รับความเจ็บเดียวกันอาหลิงขอโทษจริงๆหากรู้แต่แรกว่าจะเป็นเช่นนี้แม่คงไม่ห้ามเจ้าลมหิมะนอกตำหนักยิ่งแรงขึ้นข้าก้าวเข้าสู่ลมหิมะทีละก้าวหลีซือฟู่คือจดหมายที่สามีเขียนถึงภรรยานี่คือคำตอบที่เสด็จพี่มอบให้ข้าเท่านี้ก็พอแล้วข้าเดินทีละก้าวมาถึงวัดต้าเจาะในถงนี้ข้าเคยอธิษฐานนับครั้งไม่ถ้วนข้าใช้อายุไขที่เหลือขอชาติหน้าขอให้ชาติหน้าได้มีวาสนาเป็นสามีภรรยากับกู้เยี่ยนจือปีเฉาหยางที่22ข้าให้กำเนิดบุตรชายหญิงคู่หนึ่งมั่งคงเป็นสิริมงคลทุกคนคิดว่าข้าก้าวผ่านความเจ็บปวดได้แล้วแต่ข้ากลับทิ้งลูกน้อยไว้แล้วไปวัดต้าเจาะเพียงลำพัง
ใช้อายุขัยที่เหลือขอชาติหน้าขอให้ได้เป็นสามีภรรยากับเสด็จพี่แม้เพียง3 ปีข้าก็ยอมข้าคุกเข่าอธิษฐานต่อหน้าพระทุกวันปีเฉาหยางที่23ข้าคุกเข่าหน้าพระพุทธรูปสิ้นชีพเพราะหัวใจขาดสะบั้นกู้เย็นจะเห็นภาพนั้นร้องเรียกหลิงๆด้วยความเสี่ยงเขาเจ็บหัวใจจนหายใจไม่ออกวาสนาสามีภรรยา3 ปีนี้คือสิ่งที่ข้าแลกมาด้วยอายุขัยในชาติที่แล้วเมื่อตื่นขึ้นพระศักดิ์สิทธิ์นั่งดื่มชาอยู่หน้าโต๊ะกู้เย็นจือคุกเข่าอยู่บนพื้นพระอาจารย์ข้ายอมไม่เข้าสู่วัฏสงสารในชาตินี้ขอร้องท่านให้ข้าได้พบอาหลิงอีกสักครั้งวาสนาในโลกจบสิ้นแล้วสิ้นสุดแล้ววาสนาสามีภรรยา3 ปีนี้เป็นสิ่งที่นางขอมาและเป็นความเมตตาของเทพพระพุทธบัดนี้ทุกอย่างสิ้นสุดแล้วพวกเจ้าจะไม่มีวาสนาชาติหน้าอีกเหตุใดยังต้องอ้อนวอนอย่างทุกข์ทรมานพระอาจารย์ข้าเพียงอยากพบอาหลิงอีกครั้งต่อให้ต้องไม่เข้าสู่วัฏสงสารตลอดกาลในเมื่อภายหน้าไม่มีทางพบข้าได้อีกทุกชาติแล้วเขาจะเข้าสู่วัฏสงสารไปทำไมร่องรอยอดีตชาติทุกอย่างสิ้นสุดลงแล้วพระศักดิ์สิทธิ์ไม่พูดถึงชาติหน้าข้าจึงรู้ว่าวาสนาชาตินี้จะเพียงเท่านี้เป็นสิ่งที่ข้าแลกมาด้วยการไม่เวียนว่ายวาสนา3 ปีสิ้นแล้ววัฏสงสารก็ไม่มีต่อวัฏแห่งนั้นกลับกลายเป็นความว่างเปล่าเขายืนเดียวดายกลางหิมะศักดิ์สิทธิ์เมื่อหันกลับไปราวกับเห็นร่างผอมบางที่คุกเข่าอยู่ท่ามกลางลมหิมะหากชาติหน้าไม่อาจพบกันอีกเขาก็ทำได้เพียงอธิษฐานขอให้ชาติหน้าข้าได้คู่ครองที่ดีอยู่กับข้าอย่างสงบสุขทุกปีสิ่งที่เขาขอระมัดระวังถึงเพียงนี้เขาเหมือนเห็นดอกฐานฮาวาบานกลางลมหิมะและสุดท้ายก็กลับคืนสู่ความว่างเปล่าสายลมพัดเบาๆกลีบดอกฐานฮวาตกบนเส้นผมดำของเขาความทรงจำบางอย่างค่อยๆหลุดหายไปโดยไม่รู้ตัวเมื่อสติกลับคืนมากู้เย็นจือก็ลืมข้าไปแล้วลืม3 ปีที่แต่งงานกันยิ่งลืมชาติอดีตและชาตินี้คนรอบกายต่างปิดปากไม่เอ่ยถึงเรื่องข้าใกล้ฤดูใบไม้ปีเดียวกันฝ่าบาทพระราชทานสมรสให้เขากับบุตรีเสนาบดีกรมพังเขารับราชองค์การสำหรับเขาเหมือนแต่งกับใครก็เหมือนกันฝ่าบาทพระราชทานสมรสท่านกับข้าต่างขัดไม่ได้ข้ารู้ว่าท่านไม่มีใจให้ข้าก็เช่นกันขอเพียงเราเป็นสามีภรรยาที่ปรองดองกันอย่างอื่นข้าไม่หวังกู้เยี่ยนจือตอบตกลงแต่งกับหญิงที่เรียกร้องมากมายสู้แต่งกับเหนียวไม่ได้เขาจะดีกับนางแต่ก็แค่ดีกับนางเท่านั้นปีที่2หลังแต่งงานพี่ชายเขาป่วยตายพี่สะใภ้ก็ตายตามด้วยรักกู้เซียงก็ป่วยตายในเดือน3 ปีถัดมานับแต่นั้นเขาไม่มีญาติสนิทเหลืออยู่ในโลกเขาไขคดีประหลาดได้หลายคดีเขาบอกว่าชีวิตนี้ทำเพื่อให้โลกไร้ความอายุติธรรมเขาทำงานที่ศาลจนสว่างเหนียวก็เตรียมอาหารไว้ให้ทุกอย่างเหมือนกลับสู่ความสงบมีเพียงกู้เยี่ยนจือที่คิดอย่างหนักอยู่เสมอข้าลืมความทรงจำช่วงหนึ่งไปหรือไม่ใต้เท้าพูดล้อเล่นแล้วแทนที่จะให้เขานึกถึงความทรงจำที่เจ็บปวดนั้นสู้ลืมไปให้หมดดีกว่าเจ้าแต่งกับใต้เท้ากู้มา2 ปีแล้วเหตุใดท้องนี้ยังไม่มีข่าวดีเสียทีเหนียวเม้มปากไม่พูดนางกับกู้เยี่ยนจือยังไม่เคยเป็นสามีภรรยากันจริงแล้วท้องจะมีข่าวดีได้อย่างไรมีเพียงมีทายาทจึงจะยืนหยัดในจวนกู้ได้มั่นคงราชสำนักกำลังปั่นป่วนตำแหน่งบูรพาวังอยู่ในอันตรายมีเพียงกู้เยี่ยนจือที่เป็นสายเลือดเดียวของจวนอัครเสนาบดีและอัครเสนาบดีก็เป็นสหายร่วมตายของฝ่าบาทดังนั้นไม่ว่าไฟศึกจะลุกลามอย่างไรก็ไม่มีทางเผาถึงกู้เยี่ยนจือนี่คือเหตุผลที่เหนียวแต่งกับกู้เยี่ยนจือคืนนั้นเหนียวกลับไปเตรียมอาหารเย็นนานๆทีจึงดื่มเหล้าฝูซางไปเล็กน้อยเพียงดื่มนิดเดียวใบหน้าก็มีสีแดงเรือวันนี้ฮูหยินมีเรื่องดีใดหรือเหนียวหน้าแดงเขินรู้สึกพูดออกมายากแต่ก็รวบรวมความกล้าสั่งสาวใช้ดับเทียนจุดเครื่องหอมแล้วถอดปิ่นประดับออกท่านพี่เรา2 คนแต่งงานกันมา2 ปีแล้วควรมีทายาทได้แล้วเรื่องที่ไม่เต็มใจทำเหตุใดต้องฝืนตัวเอง
ใต้เท้ากู้ท่านคิดว่าข้าอยากเป็นเช่นนี้หรือในเมื่อแต่งกับข้าแล้วก็ควรเป็นสามีภรรยากันจริงสกุลข้าต้องการเด็กคนหนึ่งข้าก็ต้องการเด็กคนหนึ่งตอนแต่งกับข้าท่านเคยรับปากว่าจะดีกับข้าเหตุใดสามีถึงไม่คิดถึงสถานการณ์ของข้าบ้างนางรู้เรื่องในอดีตระหว่างเขากับข้าดังนั้นตอนแต่งกับเขานางจะไม่เคยคิดจะได้หัวใจเขานางคิดว่าชีวิตสตรีต้องพึ่งพาลมหายใจของสามีบุรุษมีภรรยา3 อนุ 4ได้ดังนั้นแต่งกับใครก็เหมือนกันเช่นนั้นสู้แต่งกับบุรุษที่พึ่งพาแก่ตระกูลได้และกู้เยี่ยนจือคือตัวเลือกที่ดีที่สุดของนางนอกห้องนอนจู่ๆก็มีสาวใช้ร้องขึ้นต้นผีผาออกผลแล้วต้นผีผานี้เหมือนใต้เท้าปลูกเองกับมือเราผลร่วงแล้วเราค่อยลองชิมต้องหวานสดชื่นแน่กู้เยี่ยนจือพลันนิ่งอึ้งเขาไม่ตอบคำของเหนียวเหนียวผีผาออกผลแล้วหรือเหนียวเหนียวไม่เข้าใจกู้เยี่ยนจือผลักประตูห้องออกไปเองแล้วเดินไปที่ลานเรือนเขามองต้นผีผาที่เต็มลานได้กลิ่นหอมของผลผีผาเหมือนเห็นหญิงสาวคนหนึ่งยืนใต้ต้นไม้ทำแก้มผ่องใสเขาแล้วพูดว่ากู้เยี่ยนจือข้าไม่อยากกินผีผาทั้งเปลือกนะเจ้าบอกให้ข้าด้วยเขาจำทุกอย่างได้แล้วเหนียวเหนียวจัดเสื้อผ้าแล้วเดินมาตรงหน้าเขาจากนั้นก็ได้ยินเขาพูดอย่างสงบนิ่งในลานมีต้นผีผาปลูกเมื่อปีที่ภรรยาจากไปปลูกด้วยมือตนเองบัดนี้สูงงามดังร่มเงาผีผาออกผลแล้วเจ้าว่านางจะยังกลับมาไหมเหนียวเหนียวนิ่งอึ้งนางรู้ว่าเขาจำได้แล้วข้าลืมนางได้อย่างไรได้อย่างไรเหนียวเหนียวไม่พูดอะไรเพียงเงียบๆกลับเข้าห้องนอนน้ำตาไหลพรั่งพรูออกมานางเพียงเสียใจแทนเขาเสียใจที่คน2 คนรักกันชัดเจนแต่ตอนนี้กลับต้องพลาดกันด้วยความตายนางเพียงเข้าใจเหตุใดโลกนี้ต้องมีเรื่องไม่สมบูรณ์ถึงเพียงนี้นางเข้าใจเขาเข้าใจจริงๆคนที่นางรักคือองครักษ์ในจวนแต่สุดท้ายพ่อแม่กลับมวยองครักษ์คนนั้นจนตายนับแต่นั้นนางเสียใจทุกวันเศร้าที่ตนรักคนที่ไม่ควรรักโลกนี้โหดร้ายเช่นนี้แต่กลับโทษว่านางคิดเพ้อฝันบนโลกนี้มีเรื่องที่ฝืนไม่ได้มากมายมีอดีตอันเจ็บปวดมากมายเหนียวเหนียวคิดว่าหากมีชาติหน้านางไม่อยากเป็นคุณหนูตระกูลใหญ่นางต้องการเพียงองค์พระน้อยของนางกู้เยี่ยนจือเข้าวังติดกันหลายวันเขาขอราชองค์การ2 ฉบับฉบับหนึ่งคือเขาลาออกอีกฉบับคือขอตำแหน่งกัวกงให้เสนาบดีกรมคลังมีตำแหน่งสูงส่งภายหน้าต่อให้ราชสำนักปั่นป่วนเพียงใดฝ่าบาทย่อมต้องชั่งน้ำหนักให้ดีฝ่าบาททั้งขุนเคืองทั้งปริ้วแต่ก็ทำอะไรไม่ได้พระองค์ไม่เข้าใจว่าชายหนุ่มเก่งกาจเช่นนี้เหตุใดจึงติดอยู่กับรักจนทำร้ายตัวเองแต่สิ่งที่เขาขอพระองค์ก็ยังทรงอนุญาตจากนั้นกู้เยี่ยนจือก็ไปหน้าหลุมศพภรรยาเก่าเขานำผลผีผาที่สุกแล้วไปด้วยท่านทนองเหมือนสมบัติล้ำค่าวางไว้หน้าหลุมศพข้าทรงหลิงผีผาออกผลแล้วข้าอยากเรียกเจ้ามากินแต่พลันรู้ตัวว่าเจ้าไม่อยู่แล้วสิ่งที่เจ้าขอทั้งชีวิตก็แค่ให้ข้ารุ่งโรจน์ปลอดภัยราบรื่นแต่สิ่งที่ข้าขอก็มีเพียงให้เจ้าสมปรารถนาทุกอย่างทรงหลิงหากข้าไม่มีเจ้าทุกสิ่งก็ไร้ความหมายชาติที่แล้วตอนถูกทรมานในคุกน้ำเขามีเพียงความเสียดายที่ไม่เคยพูดความจริงในใจชาตินี้เขาก็ยังเสียดายที่ไม่เคยรังเกียจข้าแต่กลับทำให้ข้าเข้าใจผิดหากรู้แต่แรกว่าวาสนาสามีภรรยาชาตินี้คือสิ่งที่ข้าแย่งขอมาต่อให้ข้าเฉือนหัวใจเขาทีละแผลขอเพียงข้าเต็มใจเขาก็ยอมเป็นคนรับมีดนั่นเองหากไม่ได้พบข้าอีกเขาก็ไม่อยากเข้าสู่วัฏสงสารอีกแล้วลมสาดพัดเศร้าใบอุทงร่วงเต็มพื้นกู้เยี่ยนจือตายหน้าหลุมศพภรรยาเก่าหน้าหลุมศพมีดอกฐานฮวาต้นหนึ่งงอกขึ้นแล้วปลิวสลายไปตามลมอาจารย์เหตุใดจึงเศร้าใจกับมนุษย์ธรรมดาอย่างไรทุกสิ่งในโลกก็มีเหตุและผลไม่เกี่ยวกับเหตุและผลเพียงแต่รักลึกซึ้งถึงเพียงนี้สุดท้ายก็ยังต้องพลาดกันอย่างน่าเสียดายแต่ทุกสิ่งบนโลกนี้ล้วนถูกกำหนดไว้แล้ว3 ปีนั้นคือสิ่งที่นางแลกมาด้วยกุศล500 ปีฝนได้ดูใบไม้ร่วงโปรยต่อเนื่องเขาหันกลับมองที่นี่คนเก่าอยู่ที่ใด
สายน้ำและหมอกควันเบื้องว้างชีวิตคนก็เป็นเช่นนี้จากกันมากพบกันน้อยไม่อาจสมบูรณ์ข้าตกหลุมรักกู้หลางตั้งแต่แรกพบเขามีรูปโฉมงดงามข้าจึงหวั่นไหวเพราะเขาได้ยินว่าเขาเรียนที่สำนักป่ายลู่ดังนั้นข้าจึงทำเรื่องโง่ที่สุดในชีวิตปลอมเป็นชายเข้าเรียนที่สำนักป่ายลู่เป็นเพื่อนร่วมเรียนกับเขา3 ปีสิ่งที่เขารักที่สุดคือการศึกษาแผนบ้านเมืองในใจไม่มีสิ่งอื่นดังนั้นข้าจึงเริ่มอยากแกล้งเขากู้หลางนี่คือของขวัญเซอร์ไพรส์ให้เจ้าที่แท้ก็เจ้าเองไม่คิดว่าเขาจะสีหน้าสงบนิ่งเพียงพังวูดอกกระหล่ำตัวนั้นไปปล่อยบนเขาสรรพสิ่งมีชีวิตจิตใจไปเถิดแผนแรกไม่สำเร็จก็ลองอีกแผนข้าให้องครักษ์ปลอมเป็นโจรภูเขาแล้วออกไปช่วยเขาตอนตกใจแต่เขากลับสนทนาหลักธรรมกับองครักษ์ของข้าพยายามใช้เหตุผลเกลี้ยกล่อมพวกเขาโลกไม่สงบไร้คุณธรรมจะยืนอยู่ในโลกได้อย่างไรคืนนั้นเหล่าองครักษ์พากันหนีไปถึงกับบอกว่าจะไปเข้ากองทัพเพื่อคืนยุคสงบสุขให้บ้านเมืองข้ารู้สึกสนุกขึ้นมาอาศัยจะมัวเมาคล้องคอเขาไว้แล้วพูดว่ายินดีเป็นบุรุษของข้าหรือไม่เขาตกใจจะหนีไปพบกันอีกทีคือวันรุ่งขึ้นเขาถือหนังสือมั่นมายืนหน้าจวนข้าด้วยตนเองจริงใจหรือไม่ชั่วชีวิตนี้ข้ารับเพียงคนเดียวหากเจ้าจริงใจข้าจะมาสู่ขอข้าประหลาดใจที่เขารู้ฐานะของข้ายิ่งประหลาดใจที่เป็นเพื่อนร่วมเรียน3 ปีข้าแกล้งเขาถึงเพียงนี้เขากลับไม่เคยโกรธเลยสักครั้งและไม่เคยเปิดโปงข้ากู้หลางในโลกนี้ไม่ใช่ทุกคนต้องเคร่งกฎเหมือนข้าสิ่งที่ท่านหญิงเรียกว่าไม่โกรธสำหรับคนอื่นก็แค่ทำตามใจมีอะไรไม่ได้หากแต่งกับข้าทุกอย่างล้วนทำตามใจได้ท่านพ่อข้าอยากแต่งกับกู้หลางดีเลือกวันมงคลเถอะพ่อจะเข้าวังขอฝ่าบาทพระราชทานสมรสฝูซางพ่อผิดต่อเจ้าสตรีที่เหมาะจะไปแต่งเชื่อมสัมพันธ์มีเพียงเจ้ากับองค์หญิงของฝ่าบาทหากไม่ใช่เจ้าก็ต้องเป็นองค์หญิงคนนั้นความหมายในคำพูดของเขาคือฝ่าบาทไม่มีทางให้องค์หญิงของตนแต่งไปแดนไกลเช่นนั้นจึงเป็นได้แค่ข้ายิ้มขืนชั่วครู่จากนั้นก็เด็ดเดี่ยวเดินสู่ทางแต่งเชื่อมสัมพันธ์ทิ้งจดหมายให้กู้หลางเพียงฉบับเดียวขอให้เขาได้แต่งกับภรรยาที่ดีแต่งเชื่อมสัมพันธ์5 ปีข้าถูกเหยียดหยามสารพัดและทำให้ข้าไม่มีวันได้เป็นแม่อีกพวกเขาส่งข้ากลับมาไม่ใช่เพราะอะไรแค่เพื่อเหยียดหยามข้าเคยคิดจะฆ่าตัวตายข้ายินดีแต่งกับเจ้ายินดีแต่งกับข้าอีกครั้งไหมตอนนี้ข้าเป็นร่างที่แหลกสลายแล้วข้าไม่คู่ควรกับเขาที่ดีถึงเพียงนั้นแต่วันต่อมาไม่ใช่จดหมายเป็นเขาที่ปรากฏตรงหน้าข้าจริงๆเขานั่งรถเข็นยิ้มอย่างอ่อนโยนอย่ากลัวข้าเองก็เป็นร่างที่แหลกสลายมานานแล้วเจ้าอย่ารังเกียจข้าได้ไหมข้าลูบใบหน้าเขาไล่ผ่านทีละน้อยหลายปีมานี้เขารู้เรื่องที่ข้าพบเจอแต่กลับช่วยอะไรไม่ได้เจ็บปวดจนหัวใจแตกสลายเขาแหลกสลายก็เพราะข้าจะรังเกียจเขาที่ดีเช่นนี้ได้อย่างไรหลังแต่งงานคือหลายปีที่มีความสุขที่สุดในชีวิตข้ารู้ว่าหลังจากนี้เจ้าไม่อยากแต่งงานอีกแต่ข้าก็หวังให้เจ้าราบรื่นทุกเรื่องแข็งแรงอายุยืนข้าจะคุ้มครองเจ้าบนฟ้าข้ารับปากเขาแล้วว่าจะมีชีวิตอยู่ให้ดีแต่กู้หลางกู้หลางชั่วชีวิตข้าราบรื่นทุกเรื่องมีเพียงเรื่องแต่งกับเจ้าที่ไม่สมปรารถนาความทรงจำเจ็บปวดเหล่านั้นกัดกินข้าทุกวันเจ้าคือแสงเส้นหนึ่งที่ส่องถึงหน้าผาลึกเป็นเจ้าที่ทำให้ข้ามีชีวิตต่ออีก2 ปี
เมื่อไรแสงส่องเจ้าจะให้ดอกไม้ริมผาอยู่ต่อได้อย่างไรเหี่ยวเฉาทรมานรอให้ดอกร่วงหรือกู้หลางแค่มีลมหายใจอยู่ไม่นับว่ามีชีวิตแล้วหากมีชาติหน้าขอให้ข้ายังสดใสเหมือนวันแรกพบขอให้ได้พบเจ้าขอให้ชีวิตมีวันที่สมบูรณ์พร้อมยิ่งขอให้อายุยืนปลอดภัยไร้กังวลทุกปี